ก็สวัสดีนะครับวันนี้คงมาคุยเล่นๆอย่างเดียวนะครับก็คือลองดูซิว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่หมอนะครับเขาสงสัยอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็จำได้นะเวลาที่เราคิดถึงหมอนะครับเพราะว่าเอ๊ะเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรานี่นาเนาะแต่ว่าทำไมเขาถึงมีความแปลกประหลาดบางอย่างที่มันดูแล้วแบบเฮ้ยไม่เหมือนกับคนทั่วไปบางคนก็สมัยก่อนคิดว่าหมอเนี่ยคงจะต้องแน่นอนคร่ำครึใส่แว่นอยู่ในกรอบระเบียบ ทำทุกอย่างเหมือนกับที่ควรจะเป็นนะครับตรงไปตรงมาแต่เอาเข้าจริงๆมันไม่เห็นจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับหรือในช่องทาง Social ทุกๆคนที่เป็นหมอเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีใครที่โพสต์รูปตัวเองแต่งตัวเป็นหมอเลยทำไมไม่ใส่เสื้อกาวไม่เอาสเต t มาแขวนคอนะครับทำไมหมอถึงไม่ทำแบบนั้นแล้วทำไมคนอื่นเขาถึงทำกันคนอื่นที่อยากจะทำตัวเป็นหมอก็ต้องทำแบบนั้นนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วทำไมเวลาที่เราออกไปนอกโรงพยาบาลเนี่ย ถึงมีกฎระเบียบว่าเราอย่าใส่เสื้อกาวไปนะครับจริงๆก็ไม่ได้ห้ามหรอกครับแต่ว่ามันก็ไม่ควรนะครับมันมีเหตุผลบางอย่างซึ่งตอนผมออกไปจากนอกโรงพยาบาลผมก็ไม่ค่อยชอบใส่แล้วก็ไม่ชอบให้คนรู้ว่าเราเป็นหมอแต่คนที่ไม่ใช่หมอเนี่ยแล้วอยากจะทำตัวเป็นหมอเขาจะอยากให้ทุกคนรู้หมดเลยว่าเขาเนี่ยนะมีมีวิชาชีพเป็นหมอนะจริงๆเขาหลอกนะครับแต่เขาก็จะบอกทุกคนเลยนะครับหรือบางทีเรียกตัวเองว่าเป็นหมอด้วยซ้ำไปเฮ้ยประหลาดอะทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ อาหรือหมอเขาทำอะไรกันเรียนกันยังไงสาขาไหนมันเป็นยังไงสาขาไหนยากสาขาไหนง่ายสาขาไหนเขาทำอะไรกันเรียนกี่ปีอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนหรือบางคนพออยู่มต้นมปลายอยากจะเป็นหมอเฮ้ยรู้หรือเปล่าว่าหมอเนี่ยเขาทำอะไรกันวันๆเนี่ยแล้วหมอเขามีกี่สาขาแล้วในแต่ละสาขามันเป็นยังไงบ้างนะครับไปต่างประเทศจะอยู่ประเทศเดียวกันเหมือนกันหรือเปล่านะครับพวกเนี้ยนะครับ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยหมอต้องบ้าเรียนหรือเปล่าต้องเรียนอย่างเดียวทั้งวันไหมมีหมอสอบตกหรือเปล่ามีหมอที่ไม่เรียนไหมมีหมอที่ไม่เรียนจบมาแล้วมันเก่งหรือเปล่ามีหมอที่ไม่เรียนจบมาแล้วมันไม่เก่งเหมือนที่เราต้องการไหมหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นหมอเฉพาะทางแล้วเก่งบางคนเป็นหมอเฉพาะทางแล้วไม่เก่งก็มีนะครับมันมีให้เราเห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยคำว่าหมอเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องเก่งทุกอย่างอย่างที่คุณคิดเสมอไปนะ ใช่ไหมครับคนเราก็เป็นหมอมันก็คนอะเนาะมันก็มีสิ่งที่เป็นธรรมดาได้แค่นั้นเองนะครับจริงตอนเนี้ยอยากจะดูว่าแต่ละคนสงสัยอะไรกันบ้างมากกว่าก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับเออสถานภาพหมอในประเทศไทยต่างจากต่างประเทศยังไงนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างหนึ่งนะครับซึ่งกำลังจะหายไปในเร็ววันเนี้ยก็คือถ้าประเทศไทยเนี่ยเขาก็แน่นอนสมัยก่อนหมอเนี่ยก็เหมือนสมมุติเทพเลยอะคือเป็นเทพเจ้าเลยอะทุกอย่างก็ดีหมดทุกอย่างนะครับเรามีอะไรเราก็ปรึกษาได้นะครับถ้าหมอว่าอะไรมาเราก็ทำตามนั้นซึ่งพอผ่านมาหลังๆก็ชักจะเริ่มมีบอกว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าหมอเขาพูดถูกหรือเปล่าสิ่งที่หมอเขาพูดแนะนำมาเนี่ยเขาหาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองหรือเปล่านะครับก็จะเริ่มมาจาก หมอเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเป็นพ่อรักษาลูกเหมือนแม่รักษาลูกอย่างเงี้ยนะครับผ่านมาสักพักก็เหมือนกับเป็นธุรกิจแล้วฉันจ่ายเงินไปคุณก็ให้บริการมาหมอคือให้ผู้ให้บริการนะครับแล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าทุกๆคนก็อยากจะได้บริการที่คุ้มค่ากับเงินที่ตัวเองจ่ายไปใช่ไหมครับสมมุติว่าเราจ่าย10 บาทเราอยากจะได้100 บาทนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดกรณีอะไรต่างขึ้นมาบอกว่านี่ที่คุณรักษาให้แบบนี้แล้วมันไม่หายเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณได้เงินไม่เพียงพอหรือเปล่าเราเลี้ยงไข้หรือเปล่านะครับอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นเชิงธุรกิจเสียส่วนมากนะครับจะมีหมอที่ได้รับการเคารพเนี่ยจริงๆอะมีนะครับแต่ว่ามักจะอยู่ในสังคมที่คล้ายๆกับประเทศไทยในสมัยก่อนถ้าเป็นสังคมชนบทอย่างเงี้ยหรือไกลๆพวกเนี้ยยังจะเหมือนประเทศไทยสมัยก่อนก็คือยังมีความเคารพกันดีอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันจะต้องเป็น2แบบผสมกันเนาะมันจะธุรกิจจ๋าไปเลยก็ไม่ได้ มันจะแบบระดับครอบครัวติดต่อกันเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน มันก็ต้องเป็นทั้งคู่อะถึงจะดีนะครับ แล้วอันเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่นะของน้องรุ่นใหม่ๆซึ่งเรียนหมอเพราะว่าจะต้องเจอปัญหาเนี่ยที่สร้างจากกลุ่มของตัวเองนี่แหละนะครับก็ต้องก็ต้องลองดูเนาะเพราะว่าบางคนพอเราเข้ามาทำงานเป็นหมอหลังจากจบมาใหม่ๆเนี่ยจะเจอความคาดหวังแล้วจากคนไข้ทุกคนจากญาติจากใครก็แล้วแต่ที่เข้ามารักษาแล้วจะเจองานที่มันถาโถมมาเต็มไปหมดเลยนะครับ และตัวเองสมัยที่ยังไม่เป็นหมอหรือสมัยกำลังจะเข้าไปเรียนเนี่ยจะไฟแรงจะคิดว่าเฮ้ยจบมาแล้วมันต้องเท่แน่เลยมีงานทำเงินดีนะครับทุกอย่างจะต้องดีเป๊ะนะครับ
แต่พอจบมาแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยโอ้โฮหนักเลยหลายๆคนก็อาจจะลาออกจากระบบราชการเพราะมันไม่ไหวความอดทนเนี่ยเราจะสู้คนสมัยก่อนไม่ได้แล้วนะครับความคาดหวังต่างๆถ้าเราทำอะไรพลาดโดนฟ้องบางทีไม่โดนฟ้องก็โดนเอาไปแฉบน social นะครับนี่คือสิ่งที่หมอยุคใหม่เนี่ยจะต้องเจอเนื่องด้วยสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่างๆนะครับนี่แหละมันเป็นแบบนี้เลยที่อเมริกาเนี่ยเอ่อ จะไม่ได้เล่น social หนักขนาดประเทศไทยนะมีอะไรเขาก็จะไม่เอาโอ้โฮถ่ายวิดีโอแล้วเอามาขึ้น social ไปฟ้องโหนกระแสหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับที่อเมริกาจะไม่มีแบบนั้นนะครับอเมริกาเนี่ยถ้าถ่ายคลิปในโรงพยาบาลถือว่าผิดขั้นร้ายแรงมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายแล้วเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คนผิดอะคือคุณก่อนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีหลักฐานสิถ้าคุณถ่ายไปปุ๊บแล้วเอาไปออกอะไรเสียแล้วแต่นะไม่ว่านั่นคือ social เฟซบุ๊ก Twitter หรืออะไรสักอย่างเดียวเลยแค่อันเดียวเลยอะคุณผิดก่อนเลยไม่ว่าคุณจะถ่ายอะไรมาก็ตามสมมุติว่าคุณถ่ายอันฉากหนึ่งบอกว่าถ่ายฉากหนึ่งนะแล้วเห็นว่าอุ๊ยหมอทำหัตถการผิดคนไข้เขาถึงแย่ถึงตายใช่ไหมโอเคหมอผิดคนไข้ถึงตายถูกแต่คุณเอามันไปลงคุณผิดก่อนเลย แล้วไม่ได้ผิดธรรมดาด้วยนะครับผิดร้ายแรงไม่ใช่แค่ปรับแบบเฮ้ย10,000 20,000จำคุกเดือนหนึ่งมากกว่านั้นอีกนะครับมากกว่านั้นอีกเยอะเลยดังนั้นเนี่ย Social ที่อเมริกาเล่นกันหนักนะครับถ้าใครบังเอิญไปทำอย่างงั้นที่ประเทศไทยแล้วมาเมืองนอกแล้วทำนะระวังตัวไว้ดีๆเลยถ้าเกิดเขาจับคุณได้นะโอ้โฮเตรียมเลยอะเตรียมแบบชาตินี้ก็คงไม่ต้องกลับมาอเมริกาอีกเลยอะหรือว่าแบบโรงพยาบาลไหนก็เข้าไม่ได้แล้วอะนะครับโรงพยาบาลเดิมนี่คุณก็หมดสิทธิ์เข้าแน่นอนนะครับเข้าไปถึงเขาก็ไล่คุณออกแน่นอนเพราะว่าเขาทำทันบนคุณไว้เรียบร้อยแล้วคุณเข้ามาได้ในฐานะเดียวก็คือถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยจนถึงชีวิตถ้าคุณเจ็บป่วยไม่ถึงชีวิตคุณก็ไม่ได้มาหาหมอนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยกฎเนี้ยมันยังไม่เคร่งครัดเพราะว่าเขายังบอกว่าอ้าวก็ถ้าเกิดหมอทำผิดไม่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานอย่างงี้มันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงนะครับก็เอาไปโพสต์ก็อาจจะโดนกฎหมาย PDPA นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่หนักอะไรเท่าไร PDPA นี่ก็คือปรับไม่ได้รุนแรงมากขนาดอเมริกานะครับนี่คือความแตกต่างนะประเทศอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่อเมริกาเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าสิทธิส่วนบุคคลคือสิทธิส่วนบุคคลจริงๆเมืองไทยเนี่ยพยายามจะเลียนแบบอเมริกาว่าเฮ้ยเราจะต้องมีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นของตัวเองสินะครับก็อยากจะเลียนแบบอเมริกาแต่อเมริกาเนี่ยสิทธิส่วนบุคคลคือสิทธิส่วนบุคคลจริงๆสิทธิของหมอคือสิทธิของหมอนะครับเราไม่สามารถเอาละเมิดสิทธิของหมอไปประกาศให้ใครเห็นได้เหมือนถ้าเกิดคุณเอาเวทระเบียนอย่างเงี้ยของประเทศไทยใช่ไหมเผื่อว่าเขาทำอะไรผิดพลาดเราต้องรีบไปขอเวทระเบียนไว้ก่อนเดี๋ยวหมอเขาคุบอิบไปแก้เวทระเบียนแล้วคุณเอาเวทระเบียนตัวเนี้ยไปเผยแพร่สักทางหนึ่งแล้วถ้าเกิดหมอเขาไม่ต้องการให้คุณเผยแพร่ชื่อของเขานะอันนั้นคุณผิด เมืองไทยก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ที่อเมริการุนแรงกว่านั้นถ้าเกิดว่าคุณหาเวทระเบียนอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะเช่นคุณถ่าย copy พรินต์ออกไปนะครับแล้วเอาอันนั้นน่ะที่มันเป็นรายงานของหมอที่หมอเขาเขียนให้ตัวเองแต่หมอเขาไม่ยินยอมให้คุณเอาไปแล้วคุณเอาไปเผยแพร่นะจบเลยครับ เสร็จแน่นอนคนผิดคนแรกคือคุณไม่เขาไม่ได้สนใจว่าในนั้นน่ะหมอเขียนอะไรไว้นะแต่คุณผิดก่อนคุณต้องโดนก่อนคนแรกอะเอาอย่างเงี้ยแล้วค่อยถ้าคุณจะฟ้องหมอมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้หลักฐานชิ้นเนี้ยมันก็จะอ่อนลงแล้วเพราะหมอเขาไม่ยอมให้เอาไปใช้ถ้าหมอเขาไม่เอาไปใช้ในศาลก็ต้องไปต่อสู้กันเยอะแยะไปหมดเลยกว่าคุณจะเอาหลักฐานชิ้นนั้นไปใช้ได้นะครับนี่คือสิทธิส่วนบุคคลซึ่งครอบคลุมไม่เฉพาะคนไข้แต่กับหมอด้วยแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับนี่ก็ดี เอ่อถ้าเรียนไม่เก่งมากสามารถเรียนแพทย์ได้หรือเปล่าได้ครับแต่ประเทศไทยมันอาจจะยากหน่อยนะผมต้องบอกว่าอย่างงี้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยแต่ละที่เนี่ยที่อ่าสอนแพทย์นะครับสมัยก่อนมันมีแค่13มหาวิทยาลัยตอนเนี้ยมันมีเต็มไปหมดเลยแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าคุณภาพมันไม่เท่ากันนี่พูดตรงๆเลยนะบางคนจะบอกว่าหมอจบมาก็ต้องมีศักดิ์ศรีเท่ากันเก่งเท่ากันไม่ใช่ครับไม่ใช่เลย แล้วผมก็ไม่ได้เหยียดมหาวิทยาลัยแต่อย่างใดแต่คุณจะรู้เลยนะครับว่าความสามารถของคนที่จบต่างมหาวิทยาลัยกันเนี่ยมันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวอะผมพูดตรงๆเลยนะเพราะหลายครั้งเนี่ยจะมีการเรียกร้องจากมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยนะครับที่อาจจะเข้าได้ง่ายกว่าแต่ว่าก็อยากจะมีศักดิ์ศรีเท่ากันนะครับก็บอกว่าเฮ้ยทำไมคนมาดูถูกมหาวิทยาลัยของฉันทำไมมหาวิทยาลัยนี้ถึงได้รับการ ยกย่องนะครับก็เพราะว่าคุณภาพที่ออกมามันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับผมเนี่ยรู้เลยเพราะว่าคือผมเคย
เอาง่ายๆก็ได้เรื่องภาษาอังกฤษกับเรื่องการใช้ PowerPoint Excel อะไรที่มันบ้านๆเลยอะง่ายๆแค่นี้แหละผมถามคนที่เขาจบจากจุฬามากับจากมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยที่ไม่มีชื่อขนาดจุฬาเอาให้เขามาทำกันเลยทั้ง2มหาวิทยาลัยทุกคนเรียนภาษาอังกฤษกันมาหมดใช่ไหมครับเรียนจบปริญญาตรีสาขาเดียวใช่ไหมครับใช่คุณเคยใช้ PowerPoint ใช้ Excel อะไรพวกนี้ไหมครับเคยเอา2คนเนี้ยมาสัมภาษณ์พร้อมกันแล้วผมถามเขาเป็นภาษาอังกฤษ จุฬาเนี่ยก็ตอบได้ ถึงแม้ว่าบางคนจะไม่เก่งแต่เขาก็ฟังรู้เรื่องยังพอตอบอะไรได้ ให้เขาทำ PowerPoint ยังทำได้ทำเทคนิคอะไรบางอย่างได้ Excel เขียนสูตรได้ แต่อีกที่หนึ่งอะทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย บอกว่าตัวเองเป็น PowerPoint เปิดเข้ามาแล้วก็ได้แค่พิมพ์เฉยๆแต่ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากพิมพ์ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษบางคำยังไม่เข้าใจเลยนะครับ insufficient งงแปลว่าอะไรไม่รู้จักนะครับ notorious ไม่รู้จักเฮ้ยมันคืออะไรวะ แค่เนี้ยคือคำศัพท์ที่มันดูควรจะเข้าใจในระดับมหาวิทยาลัยที่เรียนจบมาเนี่ยเขาไม่เข้าใจหมอก็เป็นเหมือนกันครับไม่ใช่ทุกมหาวิทยาลัยที่จบหมอมาแล้วจะได้คุณภาพเหมือนกันเป๊ะนะคุณต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเลยนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันก็มีมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยที่เด็กไม่เก่งแล้วไปเรียนปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคนที่เขาจบมาแล้วเขาเก่งเนี่ยไม่ใช่เพราะมหาวิทยาลัยผมบอกคุณตรงๆเลย ไม่ใช่เพราะมหาวิทยาลัยไม่ใช่เพราะว่าเขาอยู่จุฬาทำให้เขาเก่งขึ้นมาไม่ใช่ครับเป็นที่ตัวเขาเองนั่นแหละครับที่เก่งแล้วมหาวิทยาลัยพวกเนี้ยนะครับคนที่เขาเก่งเนี่ยเขาก็อยากจะเข้าที่เก่งๆที่จะสามารถส่งให้เขาต่อไปเก่งขึ้นได้ส่วนคนที่ขี้เกียจที่ไม่เก่งเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้พยายามมาตั้งแต่แรกก็เลยเข้าได้เฉพาะมหาวิทยาลัยที่รับคนง่ายกว่า แต่ถ้าคนคนเนี้ยมาเป็นคนขยันแบบม้าตีนปลายอะเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันจบที่เนี่ยฉันต้องการเป็นหมอที่เก่งไม่ว่าคุณไปอยู่มหาวิทยาลัยไหนนะครับถ้าคุณพยายามคุณสามารถเป็นหมอที่เก่งได้อันนี้บอกตรงๆแล้วคนจบจุฬาไม่ได้แปลว่าคุณเก่งทุกคนนะนี่พูดถึงมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนมาเองเลยนะครับคนที่จบที่นี่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นหมอที่เก่งทุกคน บางคนจบมหาวิทยาลัยที่ไม่ดีขนาดจุฬาก็เก่งกว่าอีกต่างหากมันเป็นแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยความเก่งมันไม่ได้บอกกันด้วยมหาวิทยาลัยนะครับความเก่งมันบอกกันที่ด้วยตัวเองแต่คนที่เขาเก่งแต่ละคนเนี่ยเขาพยายามเข้ามหาวิทยาลัยดีๆมันถึงออกมาแล้วโดยรวมแล้วเขาเก่งไงครับแต่คนที่เขาไม่ได้พยายามตั้งแต่แรกเขาก็ต้องไปเข้าไอ้ที่เขาสามารถเข้าได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่พยายามก็ยังเป็นเหมือนเดิมจบมาแล้วก็ไม่เก่งเหมือนเดิมหรืออาจจะห่วยกว่าเดิมแล้วเป็นหมอที่แย่กว่าเดิมอีกต่างหาก แต่ถ้าเขาพยายามก็จะเป็นคนที่เก่งหลายๆครั้งที่จบมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยที่ไม่ค่อยมีชื่อสามารถมาเป็นหมอที่ต่างประเทศได้ครับรุ่นน้องผมก็มีนะครับไม่ได้จบมหาวิทยาลัยหลักนะรามาศิริราชพระมงกุฎนะครับจุฬาไม่ได้จบพวกนี้มาเลยแต่สอบมาเรียนต่างประเทศได้ครับมาเป็นอาจารย์ที่ต่างประเทศได้เพราะว่าเขาพยายาม ความพยายามอยู่ตรงไหนมันก็สามารถทำให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เก่งมากคุณสามารถเรียนหมอได้คุณเข้าที่ไหนได้เข้าไปก่อนแต่เข้าไปแล้วพยายามหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่เก่งตอนแรกแต่ถ้าคุณมาเป็นหมอแล้วคุณต้องรับผิดชอบชีวิตคนนะยิ่งคุณรู้มากคุณเก่งมากเท่าไรโอกาสที่คุณจะสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้มันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยดังนั้นคุณจะเรียนเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับจะเรียนขอจบไปทีไม่ได้แล้วนะครับคุณต้องตั้งใจเรียนเนาะ ถ้าจบมาแล้ววิธีการตั้งใจเรียนทำยังไงให้คุณเป็นหมอที่เก่งได้ผมแนะนำแบบนี้ในฐานะที่ผมก็เคยทำมาก่อนไม่ว่าคุณเรียนอะไรก็แล้วแต่รู้สึกมันไร้สาระแค่ไหนก็แล้วแต่น่าเบื่อน่ารำคาญเป็นวิชาที่มันยากแค่ไหนก็แล้วแต่ให้คุณคิดปลายทางไว้เสมอเลยว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นสิ่งที่คุณเรียนนั้นคุณจะเอาไปทำอะไรตั้งโจทย์ให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่คุณเรียนในวันเนี้ยถ้าคุณไปเจอปัญหาแบบนี้ในอนาคตคุณจะแก้มันยังไงตั้งโจทย์ในอนาคตขึ้นมาเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่าการเรียนทุกอย่างมันจะมีประโยชน์หมดทั้งๆที่มันดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็ตามหรือบางอย่างคุณก็จะชอบคิดบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เอาไปใช้หรอกแต่มันเอาไปใช้ครับจะมากจะน้อยมันก็เอาไปใช้นะดังนั้นพยายามคิดแบบนี้ไว้ก่อนแล้วคุณจะตั้งใจเรียนของคุณขึ้นมาได้เองหรือง่ายๆก็ได้ในครอบครัวของคุณเคยมีคนเจ็บป่วยไหมคุณเคยเป็นหวัดหรือเปล่าคุณเคยปวดท้องไหมพ่อแม่คุณมีโรคความดันสูงหรือเปล่าใครมีโรคหัวใจมีโรคเบาหวานอยู่ในครอบครัวไหมเวลาคุณเรียนน่ะ เอาความรู้ทั้งหมดที่คุณเรียนไปตอบโจทย์ว่ารักษาพ่อแม่คุณได้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถ้าคุณเรียนวันเนี้ยเรียนเช้ายันค่ำแล้วกลับมาบ้านรู้สึกว่าถ้าวันเนี้ยคุณต้องเป็นหมอรักษาแม่ตัวเองเงี้ยคุณรักษาไม่ได้อะไม่พอแล้วไอ้ที่ครูสอนมาไม่พอต้องไปอ่านเพิ่มต้องไปหามาเพิ่มครูไม่สอนฉันก็จะอ่านฉันก็จะเรียนต้องทำแบบนี้ครูสำหรับผมมีหน้าที่แนะนำแนะแนวทางส่วนความรู้เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องหาเองผมเนี่ยไม่เคยพึ่งครูนะผมไม่สนใจเลยว่าครูเขาจะสอนอะไรผม หรือไม่สอนอะไรผมข้อสอบมันจะตรงกับที่ครูสอนหรือเปล่าผมไม่ได้สนใจตรงนั้นผมสนใจว่าตัวผมเองเนี่ยจะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้มากขนาดไหนแล้วเวลาที่เอาไปใช้จริงๆเนี่ยจะใช้ได้แค่ไหนนะครับเด็กไทยหลายคนเนี่ยยังมีวิธีการเรียนที่มันไม่ถูกต้องคือก็ครูไม่สอนน่ะแล้วมาออกสอบได้ยังไงใช่ไหมครับเคยไหมเอ๊ข้อสอบเก่าจะออกอะไรไปอ่านมาก่อนหรือครูคนนี้สอนไม่ดีเลยไปฟังครูคนนั้นดีกว่าสอนดี แล้วถ้าเกิดคุณจบมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วอะสิ่งที่คุณเรียนมาทั้งหมดอะแล้วถ้าเกิดคนไข้มันไม่ได้มาด้วยอาการแบบนั้นน่ะคนไข้มาด้วยอาการที่คุณไม่เคยเจออ้าวใช่ไหมครับคุณเตรียมตัวมาพร้อมหรือยังดังนั้นเนี่ยโจทย์ออกมาไม่ตรงกับสิ่งที่เราอ่านมันไม่ได้ผิดที่โจทย์มันผิดที่คุณในการคิดวิเคราะห์ที่ไม่ได้รอบคอบรอบด้านเท่านั้นเองเวลาการเรียนของคุณมันก็เลยไม่รอบคอบรอบด้านดังนั้นจบมามันก็จะไม่เก่งก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้เปลี่ยน mindset เสียใหม่นะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่เรียนไม่เก่งลองคิดว่าไม่ใช่ตัวเองเรียนไม่เก่งหรอกมันเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จะเรียนไปทำไมถ้าคุณรู้ว่าคุณจะเรียนไปทำไมคุณจะเรียนไปช่วยใครคุณจะเรียนเพื่อตอบโจทย์อะไรนะเดี๋ยวคุณเก่งขึ้นมาเองแหละทุกคนจะเป็นแบบเนี้ยนะครับไม่ใช่เฉพาะคนนี้หัวดีคนนั้นหัวไม่ดีแล้วคนนั้นเก่งกว่าคนนี้ไม่เก่งมันอยู่ที่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเรียนไปทำไมถ้าคุณตอบโจทย์นี้ได้นะคุณก็จะเรียนเก่งขึ้นมานั่นแหละนะครับอืม อันนี้ลองดูว่ามีอะไรที่น่าเอามาคุยเล่นบ้างวันนี้เราคุยเล่นๆสนุกๆเนาะคนไข้ที่ถามคำถามเยอะดีกว่าคนไข้ไม่ค่อยถามหรือเปล่าเช่นสาเหตุการรักษาถามเยอะเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้นอย่างหนึ่งนะครับแต่ต้องถามให้ถูกต้องถามให้เหมาะสมใช่ไหมครับถ้าคุณถามเยอะจนเกินไปแต่ว่าคำถามของคุณเนี่ยมันเป็นจิปาถะจับฉ่ายเหลือเกินเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหมอก็เสียเวลาคนไข้ก็ไม่ได้เนื้อหาสาระกลับออกไปก็งงเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราถามเนี่ยเราจะต้องถามคำถามที่มันได้ประโยชน์เช่นสมมุติว่าเราไปหาหมอเนี่ยเราต้องรู้ว่าหมอวินิจฉัยเราว่าเป็นอะไรนะครับท้ายดีก็คือให้เขาเขียนทางการแพทย์มาเลยนะครับเขียนเป็นวินิจฉัยโรคทางการแพทย์เราจดไว้ก็ได้แล้วครับเราอ่านไม่ออกก็ช่างมันนะแล้วทำไมหมอเขาถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นแล้วรักษาอย่างไรใช้ยาอะไรยามีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับที่ต้องระวังแน่นอนว่าเราพูดผลข้างเคียงทุกอย่างของยาไม่ได้แต่ว่าผลข้างเคียงหลักๆมันเป็นแบบไหน เราจะคาดหวังอะไรได้บ้างจากการรักษานี้ต้องตรวจติดตามเมื่อไหร่แล้วถ้ามันไม่หายเราทำยังไงอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยควรถามนะครับแต่ถ้าเข้าไปถามหมอว่าจะหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพวกคำถามอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรท่านมากนะคือมันหายเหมือนกันแหละแต่ว่าใช้เวลาแล้วมันไม่มีใครเดาเวลาได้แบบเป๊ะกินยาตัวนี้นะ2 วันหายปุ๊บเลยมันมีไม่กี่โรคที่มันเป็นแบบนั้นนะครับมันมีเหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ส่วนคนที่เข้าไปแล้วไม่ถามเลยอันนี้ยิ่งแย่เพราะกลับมาเนี่ยมีหลายคนกลับมาอุ๊ยหมอให้ยาตัวนี้ให้มาตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้ยาอะไรมาบ้างเนี่ยกินแล้วเดี๋ยวตับไตฉันจะพังหรือเปล่าไม่กินดีกว่าใช่ไหมครับหรือบางทีไปฟังคนข้างบ้านบอกโอ้โฮหมอให้ยาอะไรมาเนี่ยเยอะแยะไปหมดนี่ไปเสียตังค์ให้หมอใช่ไหมเขาเลี้ยงไข้คุณหรือเปล่ารู้ไหมว่ากินเยอะๆเนี่ยเป็นมะเร็งรู้ไหมว่ากินเยอะๆเนี่ยโอ้โฮตับไตเสียหมดต้องล้างไตนะอย่าไปเชื่อเลยหมอคนเนี้ยหมอพาณิชย์ไอ้แบบอย่างเงี้ย เชื่อไม่เชื่อคนที่มีความรู้แต่ดันไปเชื่อคนที่ไม่มีความรู้เสียอย่างงั้นนะครับนี่คือปัญหาของคนไทยหลายๆคนคนต่างประเทศก็มีมันจะมีพวกกูรูที่ตั้งตนขึ้นมาบอกว่านี่ใช้ศาสตร์Naturopathic ในการรักษาอันนี้ใช้ CDS ในการรักษานี่ใช้ Miracle อะไรสักอย่างในการรักษาซึ่งแบบโอ้ใครเชื่อไปเนี่ยก็แย่นะครับ อืมดังนั้นเวลาที่เราไปหาหมอเราต้องเชื่อหมอถ้าเราสงสัยอะไรเราก็ต้องถามในสิ่งที่เราสงสัยถามให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ถามมันจับฉ่ายที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราเองนะครับต้องดูอย่างงี้เหมือนมีหมอหรือแม้กระทั่งอาจารย์หมอหลายท่านเริ่มแนะนำเกี่ยวกับการตรวจ DNA ว่าสามารถบ่งบอกโอกาสเกิดมะเร็งแพ้ยาในปัจจุบันได้เชื่อได้แค่ไหนครับ เชื่อได้นะเชื่อได้แต่มีแต่เหมือนกันเวลาคุณตรวจเนี่ยมันไม่ได้ตรวจได้ทุกอย่างคนที่เขาจะเอาเรื่องพวกเนี้ยไปใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยเขามักจะขยายความเสียแบบโอ้โฮดูเวอร์วังอลังการมากมาย
ที่เราตรวจกันได้เนี่ยคือมะเร็งที่มันอยู่ในครอบครัวหลายๆอันเราก็ตรวจหามะเร็งได้เช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่พวกเนี้ยตรวจดีเอ็นเอบางอย่างหาความเสี่ยงได้นะครับตรวจมะเร็งบางตัวก็บางตัวก็ตรวจไม่ได้นะบางตัวก็ตรวจได้นะครับไม่ใช่ว่าตรวจแล้วหมอบอกว่าไม่มีดีเอ็นเอที่เสี่ยงมะเร็งแล้วคุณจะไม่เป็นมะเร็งนะมันแปลว่าเขาตรวจไม่เจอมันอาจจะไม่ได้ตรวจตัวที่เขาไม่รู้ก็ได้นะครับเรื่องพวกเนี้ยมีความเกี่ยวข้องนะแล้วก็เรื่องของโอกาสแพ้ยา มันจะมีดีเอ็นเอบางตัวซึ่งเกี่ยวข้องกับการแพ้ยานะครับเรามักจะตรวจตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า HLA นะครับมีหลายๆตัวซึ่งตรวจ HLA ตัวนี้ผิดปกติเนี่ยจะเสี่ยงต่อการแพ้ยาบางประเภทนะครับเราสามารถตรวจได้เช่นก่อนเราจะกินยา Allopurinol ก็จะมีการตรวจตัวหนึ่งก่อนจะกินยาAbacavir ก็สามารถตรวจได้ Carbamazepine พวกนี้ก็ตรวจได้มันไม่ได้แปลว่าตรวจได้ทุกตัวนะคือมันไม่มียีนตัวใดตัวหนึ่งของดีเอ็นเอซึ่งแบบ ถ้าคุณมีตัวนี้แปลว่าคุณจะมีโอกาสแพ้ยา1 2 3 4แล้วก็ถ้าคุณไม่มีทางแพ้ยาในโลกนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้ครับมันมีเฉพาะเจาะจงกับยาบางตัวเท่านั้นที่เราตรวจได้ไม่ใช่ว่าหมายความว่าตรวจแล้วหมอเขาบอกว่าไม่เจอตัวไหนเลยคุณจะไม่แพ้ยาไม่ใช่แบบนั้นนะครับดังนั้นมันมีที่ใช้ที่สลับซับซ้อนมากกว่านั้นมันไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่คุณคิดมันไม่ได้แบบขาวหรือดำง่ายๆบอกว่าเจอตัวนี้แปลว่าคุณต้องแพ้ยาแน่นอนเจอตัวนี้แปลว่าคุณไม่แพ้ยาแน่นอนมันไม่เป็นแบบนั้นมันต้องไปลงรายละเอียดเป็นตัวๆนะครับ อืมเหมือนกับดีเอ็นเอพี่ไปดูพรสวรรค์น่ะเด็กเขาจะเก่งด้านไหนอันเนี้ยก็เชื่อ100%ไม่ได้เหมือนกันนะมันเป็นเพียงแค่การรวบรวมสถิติว่าดีเอ็นเอกลุ่มเนี้ยถ้ามันมีแบบยีนแบบเนี้ยแล้วเนี่ยคนเนี้ยส่วนใหญ่แล้วน่าจะถนัดประมาณไหนนะครับส่วนเขาจะชอบหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะเหมือนบางคนเรียนเก่งแต่ไม่ชอบการเรียนแบบเนี้ยนะครับบางคนเล่นกีฬาเก่งแต่ฉันไม่ได้อยากเป็นนักกีฬาเลยอยากจะไปทำอย่างอื่นมากกว่าอยากจะเป็นวิศวกรมากกว่าแต่ไม่อยากเล่นกีฬาแต่เล่นทีไรต้องเก่งทุกทีเลย นะครับนั่นก็คือพรสวรรค์ของเขาแต่เขาไม่อยากจะเอาทางนั้นแล้วเราก็ไม่ควรไปบังคับเพราะว่าถ้าเกิดเขาได้ทำอะไรที่เขาไม่ชอบเลยเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์ถูกไหมนะครับและอย่างหนึ่งมันเชื่อได้100%ไม่ได้นะครับมันอาจจะไม่เก่งก็ได้นะหมอสาขาไหนยากสุดอันนี้มันมีคนถามมาหลายครั้งแล้วผมรู้สึกว่าคุณก็ถามแล้วนี่ใช่ไหมครับผมก็ตอบไปแล้วว่าหมอสาขาที่คุณไม่ชอบอะยากที่สุด ถ้าคุณชอบเนี่ยสาขาที่คุณเรียนมันจะง่ายขึ้นมาทันทีเลย มันจะมีความอยากรู้อยากเห็นเนียนไปหมดนะครับไม่งั้นบางคนก็บอกว่าอุ๊ยหมอผ่าสมองเนี่ยยากที่สุดหมอผ่าหัวใจยากที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาหมอผ่าสมองเนี่ยมาเรียนเรื่องโรคปอดหรือเรียนเรื่องภูมิคุ้มกันวิทยาอย่างที่ผมเรียนตอนเนี้ยเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะมันก็ยากสำหรับเขานะ ใช่ไหมครับหรือเอาผมเนี่ยไปผ่าสมองผมก็โอ้โฮกว่าจะผ่าได้ก็ต้องเรียนเยอะผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณชอบสาขาไหนสาขานั้นมันก็จะง่ายขึ้นมาทันทีถ้าคุณไม่ชอบสาขานั้นเลยแล้วคุณไปเรียนนะมันก็จะยากขึ้นมาทันทีเลยนะครับมันเป็นแบบนี้แหละแต่ยากไม่ได้แปลว่าคุณจะทำให้มันเก่งไม่ได้นะไม่ได้แปลว่าคุณจะเก่งไม่ได้นะถึงคุณไม่ชอบก็ตามใช่ไหมครับยกตัวอย่างของผมง่ายๆเลยผมเนี่ยไม่ชอบวิชาสูตินรีเวชสุดๆเลยคือแบบอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ชอบนะครับไม่ชอบวิชานี้เลยแต่ผมได้คะแนนสูงสุดอะประหลาดไหมนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันคือผมไม่ชอบวิชาสูตินรีเวชเลยนะคือแบบอะไรเนี่ยเรื่องเรื่องคลอดเด็กยาคุมทำแผลมะเร็งในนรีเวชมะเร็งรังไข่ติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานนะครับเด็กที่คลอดยากๆลำบากๆระหว่างการตั้งครรภ์แม่มีโรคประหลาดพวกนี้เยอะแยะไปหมดคือเรื่องพวกนี้ผมไม่ชอบเลยนะ ไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับเรื่องพวกนี้สักนิดเดียวก็ไม่ชอบนะครับแต่ก็ได้คะแนนดีเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คุณไม่ชอบนี่คุณจะเก่งไม่ได้นะคุณเก่งได้แต่คุณแค่ไม่ชอบเท่านั้นเองดังนั้นสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะมีพรสวรรค์ด้านสูตินรีเวชนะแต่ผมไม่ทำงานด้านนั้นเพราะผมไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กๆมีการตรวจดีเอ็นเอเงี้ยเจาะปุ๊บโอ้โฮดีเอ็นเอคนนี้นะถ้าเป็นหมอสูนะรุ่งแน่นอนมันเก่ง เป็นไงครับส่งไปเรียนหมอสูผมก็เก่งนะแต่ผมจะไม่ชอบมันทันทีเลยคือแบบเกลียดไปเลยงานแบบเนี้ยขอไปทำอย่างอื่นดีกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเจาะดีเอ็นเอของลูกดูพรสวรรค์แล้วลูกมันเก่งด้านการคำนวณเราก็ส่งให้ลูกไปเรียนการคำนวณเยอะๆถ้าลูกชอบดีส่งต่อมันเก่งแต่ถ้าลูกไปเรียนแล้วโอ้ไม่เบื่อไม่เอาอะอยากจะไปวาดรูปมากกว่าแต่ลูกวาดรูปไม่เก่งไม่เป็นไรคุณส่งลูกไปเรียนวาดรูปตามที่ลูกเขาอยากจะเรียนและไอ้คณิตศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณที่ DA มันบอกว่าลูกคุณมีพรสวรรค์น่ะ ให้เขาเป็นวิชารองถ้าเขาชอบก็ดีถ้าเขาไม่ชอบก็เขาไม่ชอบอะเขาอยากจะเป็นศิลปินก็ปล่อยเขาเป็นศิลปินแค่นั้นเองวิธีในการใช้ดีเอ็นเอพวกเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะครับอืม
คนแก่คนเฒ่าเรียกโรงพยาบาลว่าโรงหมอก็มีนะครับในรู้สึกประเทศอื่นบางทีเขาเรียกโรงหมอเหมือนกันนะคนทำงานในโรงพยาบาลเรียกว่าหมอทุกคนก็อย่างงั้นแหละครับบางทีก็เรียกแบบนั้นมีเหมือนกันนะบางทีก็ทำอย่างอื่นหมอที่ไทยมีห้องพักหมอเหมือนผมหรือเปล่ามีนะครับ ก็มีแต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบห้องไพรเวตเหมือนของผมเสียทีเดียวถ้าห้องไพรเวตเหมือนของผมเนี่ยต้องเป็นอาจารย์นะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปเนี่ยบางโรงพยาบาลก็มีนะบางโรงพยาบาลก็เป็นห้องพักรวมนั่งอยู่กันรวมๆกันอยู่ตรงนั้นอะนะครับบางทีก็มีเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ ถ้าหมอมีเหตุจำเป็นต้องใส่เอกสารที่มีข้อมูลของคนไข้เราสามารถให้ร้านถ่ายเห็นข้อมูลผู้ป่วยได้หรือเปล่าจะผิดหลัก confidential ไหมก็ผิดครับผิดตั้งแต่หมอเอามาให้ถ่ายแล้วครับนะถ้าเราคือข้อมูลของคนไข้เนี่ยไม่สามารถถ่ายเอกสารได้นะยกเว้นคนไข้ยินยอมถ้ามิฉะนั้นคุณก็ต้องฉีกไอ้ตรงที่จะถ่ายเอกสารคนไข้ออกนะครับได้แค่นั้นอาก็คือตรงสมมุติตรงนี้มีชื่อคนไข้คุณต้องเอาอะไรมาแปะแล้วถ่ายถึงจะได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนถ่ายให้มันผิดหรือเปล่านะแต่ไอ้หมอเนี่ยผิดแน่นอนนะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะเอาเอกสารเกี่ยวข้องกับคนไข้ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ต้องมีคำหนึ่งที่ว่า de-identify นะครับคือเราต้องรู้ทำให้คนอื่นที่อ่านตัวเนี้ยไม่รู้ว่านี่คือใครนะครับเราเรียกว่า de-identify นะครับก็อาจจะเป็นการใช้ตัวเลขใช้ตัวอะไรแทนก็ได้หรือไม่ก็ขีดค่าตรงนั้นไปเลยแล้วเราก็เข้าใจของเราเองว่าไอ้เนี่ยเป็นประวัติของคนไข้คนนี้แต่ว่าคนอื่นอ่านแล้วจะไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยคือประวัติของคนไข้คนไหนนะครับ เออเมื่อกี้เราพูดถึง de-identify นะครับเวลาคคนฟังคำเนี้ยถ้าเป็นคนไทยจะอ่านว่าอะไร de-identify ใช่ไหมครับเพราะเวลามันเขียน de-identify แต่ถ้าคุณมาอเมริกาแล้วคุณอยากจะสำเนียงเหมือนคนอเมริกานะให้เปลี่ยนตัว t เป็นตัว d นิดหนึ่ง de-identify หรือไอ้ de-identify ไม่ใช่ de-identify นะครับคุณลองฟังผมพูด de-identified ใช่ไหมครับไม่ใช่ de-identified มันเป็น de-identified นะครับมันเป็นแบบเนี้ยไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะแต่ว่าคุณลองคำศัพท์หลายๆคำมันจะคล้ายๆแบบนี้นะครับอันเนี้ยมันมาจากการสังเกตเวลาที่ผมดูหนังบ่อยๆแล้วเห็นคนเขาพูดนะครับ identification อย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นตัว T ตัว T มันจะหายไปอะประมาณนั้นอะนะครับเสียงแบบเนี้ยนะครับ สมัยเรียนผมจดสรุปหรืออ่านหนังสืออย่างเดียวไปสอบอ่าทำทั้ง2แบบผมจดเลกเชอร์นะผมเนี่ยเป็นคนจดเลกเชอร์ประหลาดกว่าเขาเพื่อนนิดหนึ่งคือเวลาคนจดเลกเชอร์จะพยายามจดทุกอย่างให้ทันที่อาจารย์พูดแล้วก็ดูใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้คงไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เด็กเขาใช้ iPad แล้วอะ iPad เดี๋ยวนี้มันทำได้หลายอย่างพร้อมกันคุณก็จะแบบถ่ายคลิปอาจารย์แล้วเอามาแปะก็ได้หรือเอา PowerPoint ที่อาจารย์แจกมาแปะสักอย่างแล้วพิมพ์ทับอะไรเข้าไปก็ได้นะครับแล้วพิมพ์เนี่ยมันเร็วกว่าเขียนแหงๆอยู่แล้วผมตอนนี้พิมพ์เร็วกว่าเขียนเยอะเลยเขียนเนี่ยมันช้านะครับแต่สมัยก่อนมันไม่ได้มีแบบนั้นเวลาที่ผมจดเลกเชอร์เนี่ยผมก็จะฟังอาจารย์เข้าหัวแต่ผมอะประหลาดอย่างหนึ่งคือเหมือนในหัวมันมีเทปอะเวลาฟังอาจารย์เข้ามาแล้วมันเหมือนเข้าไปอยู่ตรงเทปนั้นก่อนแล้วผมก็ค่อยๆเขียนผมเขียนตามหลังอาจารย์นะ เช่นอาจารย์พูดไปแล้ว3ประโยคเนี่ยผมเพิ่งจะเขียนประโยคที่1ประโยคที่2ที่3เนี่ยไม่ใช่ผมไม่ทันนะมันยังอยู่ในหัวแล้วค่อยๆไหลออกมาให้ผมเขียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับคือผมอะจะเขียนช้าแล้วก็ลายมือสมัยก่อนลายมือดีนะครับลายมือสวยเลยอะนะครับแต่จะเขียนเอียงๆหน่อยแล้วก็ลายมือดีถ้าลายมือดีเขียนช้ามันจะเขียนตามอาจารย์พูดไม่ทันนะครับผมก็เลยสร้างระบบอันหนึ่งขึ้นมาในสมองก็คือเวลาอาจารย์พูดปุ๊บเก็บไว้ในหัวก่อนแล้วค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆแล้วผมก็จะทันทุกคำที่อาจารย์พูดนะครับ แล้วระหว่างที่เก็บอยู่ในหัวผมก็สามารถมองอาจารย์ไปด้วยได้ว่าเขาชี้ตรงไหนวาดอะไรมีรูปอะไรอยู่ผมก็จะวาดรูปตัวนั้นขึ้นมาแล้วก็เก็บทุกอย่างไว้ในสมองพอมันท้นเข้ามาหลายๆประโยคขึ้นก็ต้องค่อยๆปล่อยมันออกมานะครับบางทีพอจบคาบไปแล้วไอ้ของที่อยู่ในหัวมันยังมีอยู่เลยเราก็ต้องแบบอาจารย์ไปก่อนเราก็นั่งเขียนให้หมดก่อนเอาอันนั้นลงมาก็จะได้ครบทุกอย่างนะครับแต่อันนี้มันต้องฝึกนะผมไม่ได้หมายความว่าผมทำแล้วทำได้เลยแต่ไม่รู้มันทำได้ตั้งแต่เมื่อไรเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นแบบนั้นน่ะคือมันต้องใช้สมาธิที่สูงหน่อยนะครับถึงจะทำได้แล้วทีนี้เวลาที่ผมจดอ่านหนังสือเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วว่าเวลาผมจดเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเลกเชอร์เป็นเนื้อหานะครับและอีกส่วนหนึ่งเป็นสรุปของไอ้เนื้อหานั่นอีกต่อหนึ่งเช่นว่าคุณจดอะไรมาไม่รู้อะแต่ว่าประเด็นหลักๆของไอ้ที่จดเมื่อกี้มันคือเป็น1 2 3 4มันมีอยู่4-5ข้อคุณก็เขียนเนี่ยประเด็นสรุปของไอ้เรื่องนี้คือ5ข้อนี้นะครับแล้วผมก็ตั้งว่าคำถาม ไอ้ที่เรียนไปทั้งหมดตรงเนี้ยมันเอาไปตอบอะไรได้บ้าง
มันเอาไปประยุกต์อะไรได้บ้างผมก็จะเขียนข้อความประยุกต์และตัวอย่างคำถามตัวอย่างโจทย์ที่ผมคิดขึ้นมาเองว่าถ้าผมเจอโจทย์แบบนี้อ๋อมันต้องใช้ความรู้ตรงนี้ในการตอบแล้วมันสามารถเอาไปคิดอะไรต่อได้ในอนาคตผมก็จะไปหามาแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้ต้องไปเอามาเติมหรือเปล่านะครับก็จะทำแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้เรื่อยๆว่าอ๋อเราเรียนเรื่องนี้มันน่าจะออกโจทย์ประมาณนี้นะถ้าเราจะออกให้มันยากๆหรือว่าถ้าเราไปเจอคนไข้ประมาณนี้เขาต้องถามเราเรื่องนี้แน่เลย นะต้องไปหาเรื่องนี้เพิ่มเพื่อมาตอบเรื่องนี้สำคัญกับเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีการวิเคราะห์เลกเชอร์ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับหรืออ่านหนังสือผมก็จะวิเคราะห์ไอ้หนังสือที่ผมอ่านอีกรอบหนึ่งเพื่อว่าเอามันจะได้เอาไปใช้อะไม่ใช่ว่าเราอ่านแล้วก็ผ่านตาไปนะก็ทำแบบนั้นนะครับอืม โอกาสกลับไปอยู่ประเทศไทยมีบ้างหรือเปล่าก็อาจจะมีนะครับเป็นอาจารย์ที่ไทยนี่ก็คงถ้าจะเป็นนะผมจะเป็นอาจารย์พิเศษเฉยๆผมจะไม่เป็นอาจารย์เต็มตัวเหตุผลที่ผมไม่เป็นอาจารย์เต็มตัวเนี่ยผมพูดตรงๆเพราะว่าผมไม่ชอบระบบอาจารย์ที่ประเทศไทยงานหนักเงินน้อยตรงๆเลยเวลาพักผ่อนไม่มีถ้าคุณเป็นอาจารย์แพทย์เข้าไปใหม่ๆสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคุณต้องไปสอนเลกเชอร์มันทุกวิชาที่คุณจะทำได้งานงานประเมินนิสิตนักศึกษานะครับงานเขียนคุณต้องทำ คุณต้องทำงานเพื่อตำแหน่งถ้าคุณไม่ได้ตำแหน่งคุณก็โดนเล่นนะครับคุณมีพรรคมีพวกในคณะนะครับหรือคุณต้องจะทำงานวิจัยขอขอเงินงานวิจัยเนี่ยมันขอยากมากขอมาได้แล้วก็ไม่ได้ว่าคุณจะเบิกมาได้คุณสมมุติว่าเบิกมีมีค่าอะไรไม่รู้ของคุณสักอย่างหายไปเช่นคุณไปถ่ายเอกสารแล้วเสียไป20 บาทแล้วคุณเอาแล้วสมมุติว่าเขาให้เงินคุณมา1,000,000 บาทในการทำวิจัยเขาไม่ได้ให้คุณเป็น1,000,000 บาทนะเขาเก็บไว้ให้คุณต้องไปขอเบิกทีละอันคุณต้องเอามีบิลไปเบิก ถ้าเกิดว่าคุณเอารายได้ไปเบิกแล้วไอ้20 บาทตัวที่คุณไปถ่ายเอกสารเนี่ยมันหายไปเนี่ยก็ถือว่าคุณโกงนะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะถือว่าคุณโกงแค่20 บาทนะครับคุณจะควัก20 บาทคืนเขาก็ไม่ได้นะครับเขาถือว่าคุณโกงเลยทันทีแล้วมันก็จะเบิกอะไรไม่ได้ก็จะติดไปหมดนะครับงั้นงานวิจัยในประเทศไทยมันทำสุดยอดยากมากเลยอะขออะไรแต่ละอย่างก็จะขอไม่ได้คนที่ขอได้ก็มักจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงๆแล้วพวกเนี้ยของง่ายขึ้นนะครับถ้าคนตำแหน่งต่ำๆเนี่ยจะทำอะไรมันก็ไม่โตสักทีมันก็ยากนะครับก็เลยมีระบบอย่างงี้ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องงานหนักสอนก็ต้องสอนเขียนหลักสูตรก็ต้องเขียนประเมินก็ต้องทำข้อสอบก็ต้องออกงานตัวเองก็ต้องทำวิจัยก็ต้องทำคนไข้ก็ต้องตรวจเช้ายันค่ำเงินก็ไม่พออีกต่างหากคุณต้องไปทำอีกข้างนอกแล้วคุณจะมีชีวิตได้ยังไงถ้าบ้านคุณไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าผมจะเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยในประเทศไทยเต็มตัวหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่มีทางพูดตรงๆเลยไม่มีทางนะครับถ้าผมจะเป็นก็คือพาร์ตไทม์เข้าไปอาทิตย์ละ1 ชั่วโมงเพื่อสอนเด็กไอ้อย่างเงี้ยโอเคอยู่ นะครับไปสอน2-3คาบตามสบายนะครับสอนสนุกๆเพราะยังไงเงินมันก็ได้ไม่เยอะอยู่แล้วเราไปสอนสนุกๆเฉยๆถ้าสอนเป็นอาชีพไม่มีทางเด็ดขาดไม่เกิดขึ้นกับผมแน่นอนนะครับดังนั้นผมบอกตรงๆเลยถ้าใครที่หวังจะให้ผมได้ทำแบบนั้นนะเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดบางคนบอกว่าอ้าวนั่นหน้าเงินนี่หว่าใช่ผมหน้าเงินผมต้องเอาเงินไปเพื่อตัวเองผมไม่ใช่แบบเหมือนผมไม่เชื่อเหมือนสมัยก่อนแล้วนะว่าหมอทุกคนจะต้องเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อชีวิตของคนอื่น คุณจะเชื่อแบบนั้นก็ได้ครับ คุณจะเชื่อในอุดมการณ์ก็ได้ ปัญหาของคุณก็คือคุณเป็นคนรุ่นก่อน ซึ่งพอปล่อยไปสักพักหนึ่งประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งคนรุ่นก่อนก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุไปแล้วถูกไหมครับแล้วผู้สูงอายุเนี่ยจะถูกแทนด้วยคนรุ่นใหม่ที่ท่านกำลังว่าเขานั่นแหละแล้วคนรุ่นใหม่พอมาสู่คนยุคที่มันเป็นคนที่มีอำนาจแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ฟังท่านอีกต่อไปแล้วครับ ท่านตอนนี้ท่านจะดุด่าว่าเขาว่าไม่มีอุดมการณ์หมอรุ่นใหม่ไม่อดทนไม่อะไรเลยทำไมไม่ทำงานเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องไม่ต้องคิดถึงดีครับถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยรอไว้คุณอายุ80คุณรักษาตัวเองแล้วกันนะครับอาจารย์ผมอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนไหนพูดแบบนั้นผมก็รู้สึกว่าอาจารย์ก็เป็นอุดมคติไปเนาะผมก็เคารพอาจารย์นะครับแต่ผมทำตามอาจารย์ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับเราก็ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างคนละยุคนะครับ ก็ต้องเป็นแบบนี้ตรงๆนะฮะคนไหนมีเงินไม่แน่นอนว่าถ้าคุณมีเงินคุณเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็เข้าได้ถูกไหมครับมันก็แพงอะเข้าโรงพยาบาลรัฐมันก็มีข้อเสียเหมือนกันคุณต้องรอมันหลีกเลี่ยงตรงนี้ไม่ได้อะแล้วปัจจุบันปัญหานี้มันก็ยังแก้ไม่ได้นะครับก็ต้องเข้าใจกันพูดกันตรงๆเลยอะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับส่วนมันจะแก้ยังไงผมเคยเสนอแนวทางการแก้ไปแล้วนะครับแต่ว่าคาดว่าคงไม่มีใครสนใจจะทำตามอยู่แล้วแหละนะครับดังนั้นเราก็ปล่อยผ่านมันไปแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเราไม่มีอำนาจในการจะไปแก้อะไรนะครับเราแก้ได้เฉพาะส่วนตัว
เท่านั้นเองนะครับหมอที่อเมริกาถ้าโดนฟ้องจากคนไข้ต้องยุติการรักษาใช่ครับแต่หมายความว่าหมอต้องผิดนะถ้าหมอไม่ผิดเนี่ยก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับอืม หมอผ่าตัดเขาผ่าได้ทุกส่วนหรือเปล่าไม่ใช่ครับจะมีความเข้าใจเป็นส่วนๆนะซึ่งจะแตกต่างกันไปเลยเช่นหมอตาก็ผ่าได้เฉพาะตานะครับหมอสมองก็ผ่าได้เฉพาะสมองหมอหัวใจก็ผ่าได้เฉพาะหัวใจหรือทรวงอกแล้วในแต่ละสาขายังเฉพาะลงไปอีกสมมุติว่าเป็นหมอผ่าตัดทรวงอกเขาจะแยกไปเลยนะครับสำหรับหมอผ่าตัดทรวงอกที่อเมริกาอันเนี้ย cardiac tract ก็คือผ่าหัวใจโดยเฉพาะนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือ chest tract หรือผ่าเฉพาะเรื่องปอดเป็นหลักปอดแล้วก็หลอดอาหารอย่างเงี้ยเป็นหลักความเชี่ยวชาญเขาก็จะไม่เหมือนกันเลยถึงแม้ว่าเขาจะผ่าส่วนอกเหมือนกันก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเลยว่าคนที่เขาผ่าอวัยวะไหนเขาจะมีความเชี่ยวชาญลึกลงไปอีกต่อหนึ่งนะครับหรืออีกอันหนึ่งคือ general surgery พวกนี้ก็จะผ่าช่องท้องเสียเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้ทุกคนผ่าทุกอย่างได้ในช่องท้องนะ บางคนแบบว่าเป็น trauma surgeon ก็คือผ่าพวกเกิดจากการบาดเจ็บเช่นรถชนมีดแทงอะไรอย่างเงี้ยได้เก่งกว่าแต่จะผ่าอย่างอื่นไม่ค่อยเก่งแล้วเช่นตัดต่อลำไส้บางอย่างเนี่ยเขาจะทำไม่ได้ผ่ามะเร็งเขาอาจจะไม่เชี่ยวชาญแล้วนะครับแต่ถ้าแบบลำไส้โดนแทงมาม้ามแตกไตฉีกอย่างเงี้ยผ่าเก่งนะครับ vascular surgery คือผ่าตัดพวกเส้นเลือดได้เป็นส่วนใหญ่แต่ vascular surgery ก็ไม่ได้แปลว่าผ่าได้ทุกอย่างที่เป็นเส้นเลือดเพราะว่าจะมีคนบางคนที่เก่ง เป็นพิเศษสามารถผ่าเส้นเลือดได้ทุกแบบแต่บางคนก็ได้แค่บางแบบแค่นี้เองนะครับมันจะมีความเฉพาะที่แบบลงลึกไปเรื่อยๆแล้วในสมัยนี้นะครับอืมศัลยกรรมที่เกาหลีทำแล้วดูเนียนกว่าหมออเมริกาหรือเปล่าเนียนกว่าครับศัลยกรรมถ้าจะทำเรื่องตกแต่งเรื่องความงามผมว่าคุณไปทำที่เกาหลีหรือที่ไทยนั่นแหละดีแล้วนะครับไม่ต้องมาอเมริกาเลยนะครับไม่ได้ช่วยอะไรหรือศาสตร์ความงามบางคนจะชอบไปบอกว่าได้ประกาศนียบัตรทางด้านความงาม Aesthetic Medicine จากอเมริกามา บอร์ดพวกเนี้ยไม่ได้ยอมรับที่อเมริกานะครับแล้วคุณมาเรียนเนี่ยคุณได้ใบประกาศนียบัตรตรงนี้เพื่อไปโชว์ที่ประเทศไทยให้หรูๆเท่านั้นเองแต่เวลาคุณมาเรียนน่ะมันไม่ค่อยดีคุณเรียนประเทศไทยเรียนบอร์ดความสวยงามดูแลผิวพรรณที่ประเทศไทยเนี่ยเก่งกว่าที่อเมริกาอีกนะครับที่อเมริกาไม่เก่งเท่าไทยนะผมบอกเลยเพราะผมเคยไปดูมาว่าเขาสอนกันยังไงเขาสอนอะไรบ้างคือที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าไทยคุณเรียนที่ไทยเก่งแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดคุณกลับไทยไปแล้ว คุณเจอหมอความงามคนหนึ่งซึ่งมันมีประกาศนียบัตรจากอเมริกามาใบหนึ่งอะคุณจะรู้สึกว่าหมอคนนี้ดูเทพขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่เขาไปเรียนอะไรไม่ได้เรียนอะไรที่มันมากไปกว่าประเทศไทยเลยคือไปเอาไอ้ใบนี้มาอย่างเดียวอะและไอ้ใบนี้แน่นอนว่าต้องเสียตังค์เป็นแสนเหมือนกันเนาะในการได้มันมาบางทีก็เทกคอร์สสั้นๆก็ขอใบประกาศนียบัตรอะไรมาก็ได้มาแปะหรือบางคนยังไม่ทันจบหมออะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังไม่ได้หมอผิวหนังไม่ได้หมอศัลยกรรมตกแต่งเป็นหมอทั่วๆไปแต่มีตังค์แล้วก็ไปเรียนมาแล้วก็ได้ใบมาใบหนึ่งนะครับก็ได้เหมือนกันนะ อืมโรงพยาบาลเอกชนเวลารักษาคนไข้แจ้งค่าใช้จ่ายให้คนไข้รู้ก่อนรักษาไหมครับแจ้งครับปกติจะแจ้งนะเท่าที่เราเห็นมาบ้านเราบ้า social ไปหน่อยมีอะไรก็โพสต์แสดงมี TikTok มานะครับเห็นครูไทยเด็กมาลงเยอะมากก็มันก็จะเป็นอย่างงั้นเราก็ห้ามไม่ได้เนาะว่ามันจะมีอะไรที่แบบลงมาทำเรื่องพวกเนี้ยนะครับมันก็อยู่ในอยู่ในสังคมปัจจุบันนะครับ อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะแต่ก็อาจจะเป็นปัญหาก็ได้เหมือนที่คุณไปฟังมาหลายๆครั้งแล้วคุณก็มักจะมาถามผมนี่แหละว่าเนี่ยไปฟังใน TikTok มาเห็นเรื่องนี้มันฮิตมันดีจริงหรือเปล่าเห็นหมอคนนั้นออกมาพูดใน TikTok ว่าเป็นอย่างงั้นอย่างนี้เห็นหมอคนนี้บอกว่าถ้าอาการเหล่านี้ถือเป็นโรคตับแน่นอนนะครับคือการไปฟัง TikTok เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยหัวแคบมากเลยครับมองอะไรก็แคบๆนะจะไม่รู้จักมองไปไกลนะครับแล้วสมาธิก็จะสั้นลงทำให้เราไม่ค่อยรู้เรื่องทุกอย่างดังนั้น พวกเนี้ยเวลาเจอโลกความเป็นจริงแล้วมักจะโดนหลอกง่ายๆเลยนะครับจะโดนหลอกง่ายมากนะเหมือนเสมือนว่าถ้าเกิดคุณเดินอยู่เนี่ยคุณมองแต่ตรงเท้าตัวเองอะมองแค่ระยะสั้นๆก้มหน้าแล้วก็จะเห็นได้แค่รอบๆตัวที่แบบระยะสั้นๆโดยที่คุณไม่เงยหน้าขึ้นมามองว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะใช่ไหมคุณมองสั้นๆคุณอาจจะดีก็ได้โอ้ทางเดินนี่มันเรียบดีนะเราก็เดินไปตามทางเดินนี้เรื่อยๆแต่เดินไปสักพักเฮ้ยมันเริ่มทำไมมันมีโคลนมีตมมีทรายดูดมีอะไรโผล่ขึ้นมา แล้วพอคุณรู้ตัวปุ๊บรู้ตัวอีกทีหนึ่งเลิก TikTok หันมามองข้างหน้าอ้าวชิบหายแล้วข้างหน้ามันเป็นแบบบึงสัตว์ร้ายมีภูเขาไฟแต่หันกลับไปมองเดินกลับไปไม่ได้แล้วแฮะนะครับ
ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้สมอง TikTok ไม่ได้สมองสมาธิสั้นไม่ได้รู้แค่อะไรสั้นๆเขารู้ระยะยาวๆฟังครบทั้งเรื่องก็เหมือนเสมือนคนที่ไม่ได้มองแต่เท้าตัวเองแล้วหันมามองโลกภายนอกกว้างโอ้ทางนั้นมันเป็นภูเขาไฟที่มันมีมลพิษใช่ไหมมีบึงพิษแต่ทางนี้มันเป็นป่าสวยงามมองลงไปที่ทางเดินตอนแรกทางเดินไปป่าเนี่ยมันอาจจะรกชัดมันมีอะไรที่มันเดินลำบากแต่ทางเดินไปภูเขาไฟเนี่ยตอนแรกมันเรียบง่ายมีทางปูหินสวยงามเลย เออถึงมันจะสวยงามแต่มันพาไปในที่ที่เราไม่อยากไปอะเราไปทางนี้ดีกว่าลำบากตอนแรกแต่สบายตอนหลังเป็นแบบนี้อะครับนะถ้าถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ไม่เผยแพร่ได้หรือเปล่าเก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาลก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาไม่ยอมให้หลักฐานตรงนั้นน่ะมีชื่อเขาติดออกมาในชั้นศาลก็จะผิดเหมือนกันนะครับมันผิดเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหมอเขาจะฟ้องกลับว่าเฮ้ยคุณเอาหลักฐานที่มีชื่อฉันไปได้ยังไงฉันไม่อนุญาตให้หลักฐานชิ้นนั้น ออกสู่สาธารณชนหรือศาลอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหมอไม่ยอมถือว่าหลักฐานชิ้นนั้นตกไปเลยนะครับ มันตกไปเลยนะ ตกไปเลยคือแบบไม่สามารถเอาอันนั้นขึ้นมาใช้ได้อีก ถ้าอยากจะเอามันมาใช้ได้อีกคุณต้องไปแบบคือต้องต่อสู้กันอะว่าทำไมถึงเอามาใช้ได้ มันไม่ใช่แค่บอกว่าอ้าวก็หมอทำผิดเนี่ยฉันถ่ายมาท่านถึงเอาไปเอามาเป็นพยานในศาลไงไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลยเวลาที่คุณจะขออะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะต้องขอเป็นทางการศาลมีหมายส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะให้เอาข้อความตรงนี้ของหมอออกมาถ้าคุณเป็นคนเอามันออกมาเองโดยที่หมอไม่อนุญาตถือว่าผิดแล้วไอ้หลักฐานชิ้นนั้นน่ะใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้แต่ประเทศไทยยังไม่เป็นแบบนั้นนะอเมริกาเนี่ยเป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณจะขออะไรพวกเนี้ยต้องระวังนะครับ บางคนก็กังวลว่าอ้าวเดี๋ยวหมอเขาจะเข้าไปแก้หรือเปล่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้แก้อะไรเนี่ยมันก็มี trace อยู่นะครับเราสามารถที่จะใช้ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ดูไปได้ว่าก่อนแก้มันเป็นยังไงได้ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วคนไข้ขอมันต้องขอได้อะไรที่เป็นประวัติตัวเองแล้วหมอเขาจะให้หมอก็จะให้ของคุณเองนะครับดังนั้นอเมริกาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยแต่ที่ไทยเนี่ยต้องกลัวหน่อยนะครับหมอกับเภสัชใครแม่นเรื่องยามากกว่าก็เภสัชแง่ๆอยู่แล้วถูกไหมครับเขาเรียนมาทางนั้นทั้งชีวิตอะมันจะให้มาหมอแม่นกว่าได้ยังไงอะใช่ไหมครับ เออหมอเคยว่าเภสัชพูดไม่ฟังสั่งแล้วว่าให้กินยาให้หมดแต่พอเภสัชบอกให้กินตามอาการตรงนี้ก็ต้องมาคุยกันนะครับเพราะว่าเภสัชก็ไม่แม่นเรื่องของหมอเหมือนกันหมอก็ไม่แม่นเรื่องของเภสัชเหมือนกันต่างคนก็ต่างไม่แม่นซึ่งกันและกันนะครับบางทีการใช้ยาเนี่ยหมอก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะแก้ไขอาการบางอย่างแล้ววิธีในการกินยาเนี่ยจะต้องแตกต่างกันไปนะครับอย่างบางตัวผมก็อยากจะใช้ผลข้างเคียงของยาตัวนี้ในการรักษาเนี่ยแหละผมก็จะบอกเภสัชไว้ก่อนเลยเนี่ยต้องใช้แบบนี้นะ หรือบางกรณีเราลองมาทุกอย่างแล้วมันไม่ได้ผล มันเลยต้องลองไอ้แบบวิธีแปลกๆที่ปกติเราไม่ใช้กันน่ะมันต้องใช้ยาเนี้ยต่อเนื่องผมก็จะบอกเภสัชไว้เลยเนี่ยผมทำแบบเนี้ยเพราะว่าผมไปลองมาแล้วมันไม่ได้ผลต้องทำแบบนี้นะครับอย่างเหมือนคนที่เป็นโรคอันนี้ก็ได้ง่ายๆเลยเมืองไทยเคยมีคนถามผมด้วยโรคพังผืดปอดที่เรียกว่า IPF แล้วมีอาการไอมากไอเป็นชุดๆไอไม่หยุดเลยไอแล้วไปหาหมอที่ไหนก็กินยาอะไรก็ไม่หายกินโน่นกินนี่กินมันทุกยาแก้ไอเรามั้งกินเข้าไปเป็นกำเลยก็ยังไอเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากปกติบ้างผมก็จะให้ยาที่กดการทำงานของเส้นประสาทที่ปกติเนี่ยเอาไว้ใช้ในการที่เรามีปวดจากปลายประสาทชื่อ Gabapentin ยานี้เกี่ยวอะไรกับการไอเภสัชอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ว่าเฮ้ยหมอให้ยาอย่างงี้มาได้ไงมันเป็นยาปลายประสาทมันคุณเป็นโรคไอ หมอให้ทำไมก็เพราะว่าเรามีงานวิจัยไงครับว่ายาตัวเนี้ยมันกดการไอในโรคนี้ได้โดยเฉพาะเลยเภสัชอาจจะไม่รู้แต่ผมรู้ใช่ไหมครับจะกินเฉพาะเวลาที่คุณไอหรือเปล่าไม่ใช่คุณต้องกินต่อเนื่องครับมันไม่ใช่ยาแก้ไอปกติที่แบบคุณจะไอคุณก็กินเข้าไปหรือไม่กินป้องกันการไอแต่ไอ้ตัวเนี้ยคุณต้องกินมันทุกวันดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการคุยระหว่างคุณกับเภสัชให้เข้าใจซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงใช้ยาพวกนี้นะครับอืม ที่อเมริกามาช้าเป็นชั่วโมงให้คนไข้รอแบบหมอที่ไทยไหมครับมีครับแต่ก็จะน้อยกว่าที่ไทยเนี่ยงานของหมอมันล้นจนเกินไปอะมันล้นจนไม่ไหวแล้วอะนะครับคือคนไข้ก็เยอะหมอก็น้อยอะแล้วงานที่หมอต้องรับผิดชอบเคสหนึ่งอะมันเต็มไปหมดเลยนะครับคือถ้าเอาจริงๆนะผมมองว่าหมอทำงานหนักเกินไปด้วยที่ประเทศไทยแต่เขาก็ต้องทำเพราะมันไม่มีคนทำคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าหมอทำงานเหมือนอเมริกาเป๊ะเลยนะ4โมงคือ4โมงต่ออย่างมากก็5โมงเราก็ต้องเลิกแล้ว5โมงคุณคิดว่าคนไข้หมดเปล่าไม่หมดแล้วไปไหนอะ
ก็ต้องไปกองกันสักที่หาคนตรวจอะถ้าเกิดคุณมารอแล้วคุณไม่ได้ตรวจสักทีหนึ่งแล้วพอหมอเขาบอกว่าเนี่ย4โมงหมอหมดเวลาแล้วนะไปหรือบางทีหมอบอกว่าหมอต้องดูคนไข้ในนะแล้วก็ดูคนไข้นอกพร้อมกันใช่ไหมครับเช่นคลินิกที่ตรวจเนี่ยต้องออก OPD ตอน9โมงเช้าหมอก็ไปดูคนไข้ตอนเช้าคืองานคนไข้ตอนเช้าเนี่ยโดยทั่วไปคุณก็เริ่มกี่โมงครับเริ่ม7โมงเริ่ม8โมงถูกไหมครับงานบริษัททั่วไปเลยบางบริษัทเริ่ม9โมงอีกต่างหากหมอก็เหมือนกันครับควรจะต้องเริ่ม7โมงอะไรอย่างเงี้ย8โมง9โมงแต่ถามว่าถ้าหมอไป7โมงเนี่ยจะตรวจคนไข้ในหมดไหมครับไม่หมดแล้วถ้ามันถึง9โมงที่ต้องไปออกตรวจแล้วอะถ้ายังตรวจไม่หมดทำไงใช่ไหม สมมุติผมบอกว่าหมอทำงานตั้งแต่เอาให้มันมากหน่อยก็คือมากกว่าคนทั่วไปเลยคือ7โมงเช้าถึง5โมงเย็นแต่หมอคนนี้ต้องดูแลคนไข้ในและคนไข้นอกพร้อมกันผมไม่ให้หมอไปก่อนด้วย6โมงคุณหมอไม่ต้องไปคุณหมอต้องไป7โมงเท่านั้นไปถึงโรงพยาบาล7โมงไปดูคนไข้ใน7โมงถึง9โมงดูจบไม่จบไม่รู้อะแต่ถ้า9โมงไม่จบคุณต้องไปออก OPD ถ้าตอนนั้นมีคนไข้อีก3คนที่ไม่ได้รับการดูจากหมอหมอก็ปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นเลย3คนเลยไม่ต้องดูเลยช่างมันจะเป็นตายร้ายดีช่างมันไปออก OPD ก่อนเพราะว่ามันถึงเวลาที่ต้องออกแล้วตรวจเสร็จไปถึงตรวจเสร็จถึงกี่โมง5โมงเย็นใช่ไหม5โมงเย็นมีคนที่เหลือที่ยังไม่ได้ตรวจต่อไล่กลับบ้านไปก่อนหมอไม่ต้องตรวจมันหมดเวลาหมอแล้วหมอกลับบ้านไปเลยคนไข้จะเป็นอะไรรอมากี่ชั่วโมงรอตั้งแต่เช้าช่างมันปล่อยกลับบ้านส่วนไอ้คนไข้ที่อยู่คนไข้ใน3คนไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว5โมงไปกลับบ้านแล้วคุณคิดว่าแบบเนี้ยมันจะได้ไหม ไม่ได้นะครับมันไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอคือหมอก็ต้องดูไอ้3คนนั้นให้หมดให้ครบทุกคนนะครับแล้ว7โมงดูไม่ทันถึง9โมงใช่ไหมก็ต้องมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น6โมงบางคนก็ตี5แล้วบางทีมีฉุกเฉินคุณก็ต้องไปดูตรวจอยู่ที่ OPD ต้องวิ่งกลับไปดูนะครับตรวจ OPD ถึง5โมงแล้วคนไข้มันเหลืออีกตั้ง10คนยังไม่หมดก็ต้องขยันต่อตรวจให้หมดแล้วบางทีหมอก็ไม่จบแค่นั้นต้องไปอยู่เวรอีกอยู่เวรก็เพิ่งจะตรวจไอ้นี่10คนเมื่อกี้เสร็จ6โมงเย็น ข้าวยังไม่ได้กินเลยต้องไปอยู่เวรต่อแล้วอย่างเงี้ยนะครับมีฉุกเฉินตามอย่างเงี้ยทั้งคืนแล้วคุณคิดว่าหมอเขาจะไหวหรือเปล่านะครับหมอเขาทำไมถึงให้รอเป็นแบบนี้แหละครับนะถ้าเราเข้าใจชีวิตของหมอแล้วคุณจะรู้ดีว่ามันเป็นยังไงนะครับดังนั้นสำหรับผมจะเห็นใจหมอเสมอเลยนะครับแล้วการที่ทำแบบเนี้ยคุณคิดว่าสุขภาพจิตจะดีไหมไม่ดีหรอกครับยุ่งๆทั้งวันอย่างเงี้ยอารมณ์หงุดหงิดทุกคนอะใครมานิดหนึ่งก็ปี๊ดแล้วแน่ๆนะเป็นธรรมดาเลยอะถ้าเกิดว่าผมให้คุณทำงานแบบหมอบ้างอะ แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงปี๊ดง่ายนะครับมันเป็นเพราะแบบนี้แหละนะครับนะครับเข้าฟังสัมมนาหมอท่านหนึ่งรายงานว่าในไทยมีหมอจบใหม่ปีละ2,400คนลาออก900คนนะครับแนวทางแก้ไขจากผมแนวทางแก้ไขจากผมคือคุณต้องให้คุณภาพชีวิตกับหมอที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ใช้ระบบเอ่อ เรียกระบบอำนาจหมอที่โตกว่าก็ต้องลงมาช่วยนะครับเงินเดือนที่ให้หมอก็ต้องเหมาะสมเวลาที่ให้หมอทำงานก็ต้องเหมาะสมคือบางอย่างเนี่ยมันต้องยอมเสียอะไรบางอย่างนะเช่นจะให้หมอตรวจทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนไข้มันหมดในแต่ละวันมันทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้เกินเวลาที่ตรวจเนี่ยก็ต้องมีโอทีให้หมอนะไม่ใช่ว่าตรวจฟรีคุณทำงานบริษัทถ้าคุณต้องทำงานเกินเวลาคุณได้โอทีไหมครับได้แต่หมอมีโอทีไหมไม่มี เป็นระบบเหมาจ่ายถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้หมอเขาจะมีกำลังใจในการทำเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแล้วรู้ไหมว่าบางทีการเพิ่มเงินตรงนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางทีผมตรวจสมมุติว่าเราตรวจคนไข้นอกเวลาอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าหมอเขาได้กันหัวละกี่บาทเหมาจ่ายหัวละ20บบาทบางอย่างประกันสังคมได้30บบาทบางทีก็ได้50บบาทก็ได้แค่นั้นน่ะคือเอาไปทำอะไรได้อะเอางี้ดีกว่าสมมุติคุณตรวจ10คนคุณได้200บาท ตรวจ20คนได้400บาท400บาทคุณไปทำอะไร Starbucks วันเดียวหมดแล้วอะคุณต้องตรวจคนไข้เท่าไร20คนเพื่อกินกาแฟครึ่งแก้วแก้วหนึ่งอย่างงี้เหรอมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับขนาดคุณทำงานบริษัทคุณยังต้องหาอะไรที่มันคุ้มกันเลยนะครับนี่คือความจริงไม่ใช่อุดมคติแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าหมอไม่อยากรักษาคนไข้หมออยากได้กำไรหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราต้องการให้หมออยู่ในระบบได้คุณก็ต้องให้อะไรที่หมอเขาอยากอยู่ในระบบถ้าง่ายๆก็คือไปถามหมอพวกเนี้ยว่าทำไมเขาถึงลาออกถามตรงๆเลยทำไมถึงลาออกแล้วคุณต้องไปแก้ตรงนั้นน่ะถ้าคุณแก้ได้หมอก็ไม่ลาออกหรอกครับไม่มีใครที่อยากจะไปถึงแล้วไม่เอาแล้วงานลาออกเลยดีกว่าไม่ครับแต่แนวโน้มการลาออกก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แก้ไขเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเด็กรุ่นใหม่เขาเนี่ย
ยิ่งลาออกง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราต้องเข้าใจคนรุ่นใหม่ความอดทนเนี่ยต่ำกว่าคนรุ่นก่อนต่ำกว่าชัดๆเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าปัญหาเดิมเนี่ยคนก็ลาออกมากกว่าคนรุ่นก่อนแล้วถ้าปัญหาเดิมมันใหญ่ขึ้นหรือคุณไม่เคยไปแก้มันเลยหรือว่าเด็กเขาขอให้คุณแก้แล้วคุณไม่ยุ่งกับมันเลยเนี่ยยิ่งลาออกกันใหญ่เลยนะครับแนวทางแก้ไขยังไงผมเคยนำเสนอไปแล้วว่ามันต้องลดปริมาณคนไข้ด้วยการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลที่มันผิดๆข้อมูลทาง LINE ข้อมูลทาง TikTok ข้อมูลทางอะไรก็แล้วแต่ยูทูบเฟซบุ๊กเพจหรืออะไรที่คุณไปฟังมาทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำให้มันหายไปนะครับไม่อย่างนั้นคนก็เชื่อกันผิดๆพอเชื่อผิดแล้วมันเป็นไงป่วยมาแล้วหน้าที่ใครหน้าที่หมอก็ทำงานหนักมากขึ้นซึ่งก็ปัจจุบันก็หนักอยู่แล้วมันก็ต้องเจอปัญหาอย่างเงี้ยดังนั้นเราต้องแก้เรื่องของคนไข้ลดปริมาณลงหมอเนี่ยผลิตเยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจการผลิตไปสนใจที่คุณภาพการผลิตแล้วก็สนใจที่คุณภาพชีวิตของหมอที่จบออกมาแล้วนั่นจะสมควรกว่านะครับเนี่ยวิธีเออ มีหลายหมอถ่ายคลิปตอนกำลังทำหัตถการเริ่มงงว่าจะรักษา100%ไหมครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ได้ไปดูคลิปของหมอพวกนั้นดังนั้นก็จะตอบไม่ได้เหมือนกันหมอที่มาตรวจคนไข้ใน CCU ใช้หูฟังที่อยู่ในห้องคนไข้ไม่ใช้ของตัวเองเพราะว่าหูฟังแต่ละคนเนี่ยถ้าใช้ของตัวเองแล้วทำความสะอาดไม่ดีมันก็จะเอาเชื้อโรคจากคนหนึ่งข้ามไปอีกคนหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะติดกันทั้งโรงพยาบาลเลยนะครับงั้นเวลาที่คนไข้เป็นพวกเราเรียกว่า isolation เนาะ isolation เนี่ยคือเราจะต้องไม่ใช้ของอะไรในห้องนั้นปะปนกับคนอื่นดังนั้นหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเป็น full isolation คุณจะเห็นผมเนี่ยใส่หน้ากากเข้าไปนะครับหน้ากาก N95 มีแว่นอันหนึ่งแล้วก็มีที่คลุมผมใส่ชุดที่เรียกว่าชุด PPE เข้าไปและ stethoscope ที่ใช้ฟังเนี่ยก็จะเป็นของที่อยู่ในห้องคนไข้นั่นแหละนะใช้เสร็จแล้วก็แขวนไว้ตรงนั้นไม่ต้องเอาออกมาเลยแล้วก็ไปถอดทุกอย่างทิ้งนะมันจะได้ไม่ต้องเอาไปเปื้อนแล้วก็ไปปนให้คนอื่นเพราะว่าต่อให้คุณทำความสะอาดดียังไง มันก็ต้องมีโอกาสที่จะเล็ดรอดแล้วไปแปะคนอื่นได้เหมือนกันนะครับบรรดาหมอเนี่ยคนไข้ที่ไม่ด่วนจริงมาอ้างว่าด่วนโดยเฉพาะห้อง ER โอ้โฮอันนี้เจอบ่อยเลยนะครับบางทีก็เห็นคนไข้คนญาตินะครับไล่กลับบ้านแล้วตายก็มันเป็นเสียอย่างเงี้ยนะคือถ้างานของหมอมันหนักจนเกินไปจะต้องมีการพลาดแบบนี้เกิดขึ้นได้แน่นอนแล้วต้องบอกก่อนว่าหมอเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พลาดถึงคุณเก่งแค่ไหนคุณก็พลาดได้อย่างผมก็พลาดได้เหมือนกันผมก็เป็นคนนะครับ ปัญหาก็คือคุณพลาดแล้วมันหมายถึงความสำคัญของชีวิตคนคนหนึ่งแต่ถามว่าทุกอาชีพในโลกนี้มีโอกาสพลาดได้ไหมได้แล้วเราจะประณามเขาเหมือนกับประณามหมอหรือเปล่านั่นคือคำถามที่ผมถามพวกคุณนะอย่างถ้าผมเห็นคุณทำงานบริษัทแล้วคุณทำพลาดอันหนึ่งอะถ้าผมเอามาคุณมาด่าเสียหายถึงพ่อถึงแม่คุณเลยว่านี่พ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยคุณทำงานแบบนี้ได้ยังไงคุณรู้ไหมว่าทำแบบนี้แล้วมันเสียหายแบบระดับยิ่งใหญ่มากๆอย่างเงี้ยแล้วผมเอาคุณมาแขวนเลยอย่างเงี้ยว่าคุณทำงานไม่ดีอะ เพราะว่าคุณพลาดแค่อย่างเดียวอะคุณว่ามันสมควรไหมสำหรับผมมองว่ามันไม่สมควรนะแต่สิ่งเนี้ยกำลังเกิดขึ้นกับหมอถ้าใครมีลูกหลานเป็นหมอคุณเตรียมตัวไว้เลยว่ายุค social เนี่ยคุณต้องระวังทุกทิศทุกทางเลยอะถ้าเขาถ่ายอะไรคุณมาคุณถ่ายกลับเลยถ้าเป็นผมนะมีญาติคนไข้ถ่ายอะไรมาใช่ไหมคุณต้องมีหลักฐานของตัวคุณเองคุณถ่ายกลับเลยถ่ายกลับไปเลยนะครับถ้าเขาเอาลง social คุณไม่ต้องเอาลง social แต่คุณไปฟ้องแล้วคุณก็มีหลักฐานของคุณเองอยู่ในมือถือของคุณคุณต้องทำแบบนี้นะครับนี่เป็นวิธีป้องกันตัวที่มันดีที่สุดในมุมมองของผมนะมุมมองของคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้การควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าสำคัญแต่มันไม่ได้ทุกคนจะทำได้คุณลองคิดดูสมมุติว่ามีวิดีโออันหนึ่งหลุดออกมาจากการทะเลาะกันระหว่างผู้ป่วยญาติแล้วก็หมอนะครับหลุดออกมาเลยเข้าไปลง social เลยนะครับแล้วในเสียงคลิปนั้นน่ะหรือมีถ่ายติดหน้าคุณด้วยแล้วไปลงนะมีแต่เสียงคนไข้เสียงกับญาติเขาด่าแบบเสียหายมากเลยต่อให้คุณทำผิดยังไงถ้าเกิดคุณครับเข้าใจแล้วครับนิ่งๆเงียบๆคุณคิดว่าสังคมจะเห็นใจใคร สังคมเขารุมด่าไอ้คนที่เอาไปโพสต์เลยนะเขารุมด่าคนไข้ด่าญาติทุกอย่างเขาไม่รุมด่าคนเลยนะเขาจะเห็นใจคุณด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งแพทย์สมัยใหม่ควรจะต้องมีนะคือการเล่นละครคุณต้องเป็นนักแสดงที่ดีนักแสดงที่ดีเนี่ยไม่ว่าคุณจะอารมณ์แบบไหนคุณจะต้องแสดงสีหน้าออกมาให้ได้ตามบทบาทที่มันควรจะเป็นแล้วคุณจะปลอดภัยทุกอย่างเขาถึงมีการพูดไงครับว่าเราอยู่คณะแพทยศาสตร์และการละคร ใครที่อยู่คณะแพทย์เนี่ยคงจะรู้ดีว่าคำนี้มันคืออะไรนะครับเราอยู่ในคณะแพทยศาสตร์และการละครจริงๆนะครับ
อืมอันนี้จริงๆไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีคนถามอะไรมาเยอะแยะแต่เราดูข้ามๆไปแล้วกันเนาะวันนี้เรามาเล่าเล่นๆนะครับไม่ได้มาเล่าอะไรเป็นจริงจังเท่าไร นึกว่าแพทย์มีใบกวถูกควบคุมจากส่วนกลางมีความสามารถเท่ากันเสียอีกนะครับไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับอนุมานได้ไหมครับว่าทักษะอังกฤษ Microsoft ไม่ใช่ทักษะทางการแพทย์แต่เป็นทักษะแพทย์น่าจะไปต่างกันเอ่อต่างต่างกันชัดๆเลยนะครับความสามารถไม่เท่ากันนะครับต่อให้คุณสอบได้เหมือนกันก็ไม่เท่ากันอยู่ดีเวลาคุณไปหาหมอคุณเคยถามไหมว่าหมอจบที่ไหนหมอจบเกียรตินิยมหรือเปล่าคะแนนของหมอได้เท่าไรคุณเคยถามหรือเปล่า เออใช่ไหมครับเราหาหมอก็หาหมอใช่ไหมครับจะมีสักกี่คนกันที่ไปนั่งดูว่าหมอคนนี้เขาประวัติเป็นยังไงอะไรมานะครับแล้วอย่าลืมนะครับหมอที่เขาเก่งในตอนเรียนก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเก่งในตอนทำงานเออบางคนตำแหน่งที่ได้มามันก็ได้มาได้ยังไงก็ไม่รู้ก็มีเหมือนกันนะครับงั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละหมอที่ไทยเรียนจบเรียนเฉพาะทางต่ออีก5 ปีไม่ได้เรียนต่อเพราะเหนื่อยมากเลือกทำงานหมอมีคำแนะนำว่าอยากก้าวหน้าควรทำอย่างไรต่อไปเรียนสรรจากท้องล่างลงไปฮะ สันจากท้องล่างลงไปคืออะไรวะอันนี้ใครเข้าใจภาษาหมอรบกวนแปลมาให้ผมหน่อยนะครับว่าสันจากท้องล่างลงไปมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับคือเอาเป็นว่าศัลยกรรมแล้วกันอาจจะเป็นนี่ก็ได้ศัลยกรรม colorectal ก็ได้นะครับ colorectal นี่คือเป็นการผ่าตัดลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักนะครับพวกนี้ก็จะมีพวกมะเร็งต่างๆเนี่ยที่เขาผ่ากันเรื่อยๆนะครับหรือว่าเป็นเส้นเลือดที่มันผิดปกติแล้วเลือดออกได้ง่ายๆในตรงนั้นนะครับเขาก็จะผ่าตัดนะ มันต้องเรียนนานเหมือนกันนะครับพวกเนี้ยสัญญาศาสตร์เนี่ยเรียน4 ปีถึงจะจบสัญญาศาสตร์ทั่วไปแล้วก็ต้องเรียนพิเศษอีกขึ้นอยู่ว่าอยากจะเรียนอะไรต่อจากนั้นนะครับหรือบางโปรแกรมเนี่ยก็จะมีการเรียนเร็วกว่านั้นเช่นว่าเรียนสัญญาศาสตร์ทั่วไป2 ปีแล้วไปต่ออย่างอื่นอีก3-4 ปีแล้วแต่นะครับและแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะแตกต่างกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วถ้าเกิดเขาเรียนไปแล้วเนี่ยเขาเหนื่อยมากไม่ได้เรียนต่อเพราะเหนื่อยมากให้เขาพักครับ ต้องให้เขาพักไม่ใช่ว่าเราไปคะยั้นคะยอให้เขาเรียนนะครับถ้าเขาไม่ชอบคือเขาไม่ชอบนะครับไปทางนี้มันอาจจะไปไม่ได้จริงๆก็ได้พักแล้วถอยออกมาก่อนดูซิว่ามันอยากจะเรียนต่อไหมถ้าอยากจะเรียนต่อเดี๋ยวเขาอยากเข้าไปเรียนเขาก็เข้าไปอีกใหม่นะครับถ้าเขารู้สึกว่าทางนี้ไม่ใช่ทางสำหรับเขาแล้วเขาจะเปลี่ยนสายก็สามารถทำได้นะครับอืมคิดยังไงกับหมอที่ขายอาหารเสริมครับก็มันเป็นรายได้เสริมของเขาอะดีแล้วครับไม่ได้มีผมไม่ได้มีอคติกับการที่หมอขายอาหารเสริมนะ แต่ผมมีอคติกับการที่เขาขายแล้วเขาโฆษณาที่มันเกินจริงไอ้นี่แหละครับที่ผมไม่ชอบนะคือคุณจะขายอาหารเสริมก็ขายไปแต่คุณไม่ต้องมาโฆษณาว่าไอ้เนี่ยมันแก้ได้ทุกโรคนี่แก้ได้เบาหวานความดันไขมันคือไอ้อย่างเงี้ยหลอกลวงประชาชนไม่ควรจะมีอยู่ในโลกใบนี้นะครับนะหรือบอกว่าไอ้นี่ช่วยเรื่องของไขมันลดไขมันในตับมันมีหลักฐานอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้ช่วยบำรุงตับล้างพิษในตับมันล้างพิษอะไรอะ คุณเป็นหมอคุณน่าจะรู้นี่ว่าพิษที่คุณกำลังล้างอยู่มันชื่อว่าอะไร ถ้าคุณไม่รู้โกหกนี่หว่าใช่ไหมครับผมมีแนวทางในการเลกเชอร์ในห้องเรียนหรือเปล่าแปลว่าผมเป็นคนพูดเลกเชอร์อย่างเงี้ยครับถ้าแปลว่าผมเป็นคนพูดเลกเชอร์แนวทางเลกเชอร์ของผมเนี่ยคือผมจะไม่มีสไลด์เสียส่วนมากนะผมจะพูดสดอย่างงี้แหละเหมือนพูดให้คุณฟังเหมือนพูดในยูทูบนี่แหละสดๆเลย แล้วก็ผมจะมีเรื่องอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าผมอยากจะพูดประมาณไหนเรื่องในหัวผมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อขึ้นอยู่กับว่าคนฟังเขาจะสนใจด้านไหนเป็นพิเศษแล้วก็สมองเขาไวแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าสมองเขาไวมากเร็วแบบมากๆเลยเหมือนแบบนักเรียนบางคนที่ผมสอนเนี่ยผมก็จะเร็วเลยจะไม่แบบวันนี้จะสอนเรื่องนี้แล้วจบแค่นี้ผมเปล่าในชั่วโมงหนึ่งผมก็ไปเรื่อยๆเลยว่าโอเควันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของ การต่อต้านปอดอย่างเงี้ยเช่นมันเป็น acute cellular rejection อย่างเงี้ยนะครับมีกี่แบบวิธีในการวินิจฉัยเป็นยังไงอาการเป็นแบบไหนอาการพิเศษเนี่ยเป็นยังไงระดับโมเลกุลที่เขาทำอะไรกันนะครับวิธีในการรักษามีอะไรบ้างการรักษาแต่ละแบบมันแตกต่างกันยังไงแต่ละแบบเนี่ยมันมีกลไกการทำงานแบบไหนบ้างคือจะลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแล้ววิธีคือจะเล่ายาวเลยอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนเก่งถ้าคนไม่เก่งเราก็ต้องถอยกันมาหน่อยเอาให้ช้าหน่อยนะครับก็จะเปลี่ยนวิธีเลกเชอร์ได้นะครับ งั้นแต่ละคนก็มีมีวิธีในการเลกเชอร์ไม่เหมือนกันนะสำหรับผมมองว่าวิธีในการเลกเชอร์เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่พูดในสิ่งที่ครูอยากจะพูดแต่มันต้องพูดในสิ่งที่นักเรียนอยากจะฟังพูดในสิ่งที่นักเรียนสามารถรับได้แล้วทันนะครับแล้วตรงกับสิ่งที่เขาคิด
มันถึงจะถูกนะครับไม่งั้นผมจะพูดเลกเชอร์ผมก็พูดเหมือนกันทุกวันแล้วอัดเทปให้คุณดูก็ได้จบเรื่องนะครับแต่มันไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับคุณต้องสามารถปรับเปลี่ยนตามความสามารถของผู้ฟังให้ได้นะครับคนเรียนหมออ่านหนังสือหนักมากเรียนรู้ด้วยตัวเองต้องมีเป้าหมายก็ประมาณนั้นแหละครับหมอไทยตอนนี้ยังเป็นข้าราชการหรือเปล่าน่าจะบางอย่างไม่น่าจะเป็นนะแต่มันต้องขอการบรรจุนะครับอืมหรับฟังเรื่องยาเสพติดซอมบี้ได้หรือเปล่าทำไมถึงอยากจะฟังล่ะ คนเราอยากจะฟังอะไรที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวนะเอาไว้เล่าวันที่มันเป็นหนังผีไหมครับยาซอมบี้เนี่ยการเรียนสาขาอื่นการพัฒนาตัวเองมาจากมหาวิทยาลัยไม่ดังทำได้นะครับแต่ยากมากๆใช่ครับเด็กมุ่งเรียนแต่ในห้องเพื่อสอบอะไรในห้องนะครับนอกห้องสอบก็ไม่สนใจก็เป็นแบบนี้แหละครับนะรอให้เขาไปเจอในโลกแห่งความเป็นจริงเขาก็จะรู้เองว่าทำไมเขาทำงานอะไรมันไม่ประสบผลสำเร็จทั้งทีโดนเลิกจ้างโดนอะไรบ่อยๆยกเว้นว่าถ้าเขาอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วเขาทำได้นะครับ ตอนนี้เรียน Resident ปี2รู้สึกท้อมากๆนะครับมีเรื่องไม่อยู่เยอะเต็มไปหมดโอ้ไม่ต้องผมเข้าใจนะว่าท้อเพราะว่าผมก็เป็นนะครับแล้วถ้าท้อเพราะว่าเรื่องที่ไม่รู้เยอะไปหมดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยสู้น้องไม่ได้นะครับผมก็รู้สู้น้องไม่ได้เหมือนกันน้องพิมพ์ชนกเนี่ยนะครับผมว่าน้องเนี่ยในสิ่งที่น้องเรียนเนี่ยรู้มากกว่าผมเยอะเลยนะครับ ให้ผมกลับไปเรียนปี2ใหม่อะตายแน่นอนนะไม่รู้เรื่องเลยโดนอาจารย์ตีหัวตายแน่นอนนะครับแต่บังเอิญผมหัวแข็งนะตีมามืออาจารย์อาจจะเจ็บเสียเองนะครับก็คงช่วยไม่ได้เนาะเราเป็นประเภทที่สู้มาก็สู้กลับนะครับแล้วเราไม่รู้เราถึงต้องเรียนนี่แหละครับนะครับมองที่เป้าหมายนะเราเรียนไปทำไมนะครับเรียน Resident ปี2ผมไม่รู้ว่าน้องเรียนสาขาอะไรนะเรียนมันมีตั้งหลายสาขาคุณจะเรียนอะไรก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราเรียนจบแล้วเนี่ย ลองคิดดูซิว่าสมมุติวันเนี้ยไม่มีอาจารย์คุ้มหัวน้องอยู่อะแล้วน้องไปเจอคนไข้ที่ต้องรักษาวันเนี้ยนะครับรักษาได้ไหมจะรักษายังไงนะครับถ้ามันไม่ได้มันไม่มั่นใจตรงไหนน้องไปอ่านตรงนั้นเพิ่มมาเลยครับเวลาที่เรียนมันจะมีความสนุกขึ้นมาเลยสมมุติว่าอาจารย์มาถึงปุ๊บเรา approach ก่อนเลยอาจารย์ครับวันนี้ผมขอพรีเซนต์เคสนี้ไม่ใช่เคสผมแต่ผมอยากจะพรีเซนต์มันหาเรื่องไปเลยผมมาทำแบบนั้นเหมือนกันสมัยผมเป็นนิสิตแพทย์ปี6เงี้ย ผมเจอเคสที่ผมชอบอะไม่ใช่เคสผมนะเคสเพื่อนผมจะไปอ่านเลยอ่านแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นเราเนี่ยจะแก้ยังไงผมไม่ดูด้วยว่าอาจารย์เขาจะทำยังไงผมไม่สนใจอาจารย์เลยช่างแม่งเลยนะครับอาจารย์ทำวิธีนี้ใช่ไหมไม่รู้อะเราไม่อ่านด้วยว่าเขาจะทำไงเราลองอ่านวิเคราะห์เคสจริงๆว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงสำหรับเราถ้าเราไม่เข้าใจเราไปอ่านเพิ่มแล้วก็ลองมาคิดๆแล้วตอบแล้วเวลาอาจารย์ว่างนะเข้าไปหาเลยครับอาจารย์ครับผมรู้สึกว่าเคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจอาจารย์พอมีเวลาว่างให้ผมสามารถนั่ง discuss เคสนี้กับอาจารย์ได้ไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมอยากจะลองวิธีเนี้ยลองทำแบบนี้ดูนะครับแล้วมันจะเป็นการเรียนที่มันสนุกขึ้นมาอาจารย์คงจะงงว่าเอ๊ะเด็กมันบ้าหรือเปล่าวะอยู่ๆปกติไม่มีใครมาถามมีแต่คนมาถามบอกว่าเคสนี้จะทำยังไงดีคะอาจารย์อาจารย์คิดว่าอย่างงั้นเป็นยังไงคือคราวนี้มันมาบอกวิธีคิดเลยว่าถ้าเป็นหนูจะทำแบบนี้นะครับลองทำดูแล้วนี่เป็นวิธีการเรียนของเด็กที่ Harvard นะที่ Harvard เนี่ยเขาจะทำแบบนี้เลยมีรุ่น Fellow คนหนึ่งที่เขาเรียนอยู่กับผมเนี่ยเวลาที่เขามาเขาไม่สนใจว่าผมทำอะไรนะเขาบอกว่าเฮ้ยขอนั่งคุยกับผมเรื่องเคสเนี้ยนิดหนึ่งได้ไหมเขาบอกเลยว่าเคสนี้เขารายงานมาแบบนี้สิ่งที่เขาคิดมันเป็น1 2 3 4 problem list คืออะไรแล้วก็วิธีในการที่เขาจะรักษา approach เคสนี้เขาทำยังไงแล้วมีหลักฐานอะไรสนับสนุนความคิดของเขาเข้ามาทีอย่างงี้เลยอะนะครับมันก็เลยดีมากดังนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนความท้อให้เป็นพลังงานเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยเราทำไอ้พวกเนี้ยทำไปทำไม เราเรียนเข้าไปสักพักหนึ่งพอมันงานหนักมากๆอะสิ่งที่เราจะเสียไปอันแรกก็คือเราจะเสียเป้าหมายในการเรียนเราไม่รู้จะเรียนไปทำไมเราจะเรียนขอให้มันจบไปวันๆน่ะขอให้มันอ่านแล้วสอบได้ขอให้ตอบอาจารย์ได้ขอให้แบบเออลงเวรสักทีเว้ยนะครับเคสมันผ่านไปสักทีเว้ยอะไรเงี้ยนะครับแต่เราลืมไปว่าเราเข้ามาเรียนตั้งแต่แรกเราเรียนทำไมเราอยากจะจบเป็นหมอด้านนี้เราจะได้เก่งเราจะเก่งแล้วจะทำอะไรนะครับลองไปดูแบบนั้นดูนะ ความรู้เรื่องเชื้อดื้อยาสักนิดได้ไหมไม่รู้จะรู้เรื่องอะไรไปอะมันก็คือเชื้อที่มันดื้อยาตรงๆนั่นแหละแล้วถ้าจะถามวิธีรักษาเนี่ยมันก็ไม่มีวิธีรักษานะถ้ามันดื้อทุกอย่างก็ทำอะไรมันไม่ได้นะอันนี้คือตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะครับอืมหมอบางท่านทำไมลายมืออ่านยากมากเพราะตอนเรียนต้องรีบจดเลกเชอร์อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับหมอที่ให้ยาผสมพาราเซตามอลเช่น Norgesic
ระยะเวลาการกินเกิน5วันแต่หน้าซองมันเขียนว่าห้ามกินเกิน5วันควรทำอย่างไรครับควรถามหมอนะแต่เรื่องพวกนี้จริงๆกินเกิน5วันพอได้เหมือนกันนะครับที่เขาห้ามกินเกิน5วันเพราะว่า Paracetamol เนี่ยถ้าเกิดกินเกิน5วันจริงๆมันอาจจะมีสาเหตุอื่นที่ทำให้ท่านปวดไม่หายพอปวดไม่หายแล้วการกินยาเนี่ยมันต้องมาคิดก่อนว่าจะกินต่อไปดีหรือจะไม่กินดีในบางกรณีเราก็ให้ Paracetamol เกิน5วันนะอย่างเช่นของผมเนี่ยเคสผ่าตัดผมจะให้ Paracetamol เกิน5วันกินมันตลอดเวลาเลยนะครับมันก็ยังดีกว่าผมไม่ให้พวก Morphine ตลอดเวลานะครับให้ Hydromorphone ตลอดเวลาพวกอันนั้นมันติดอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะไม่เอานะครับ สมัยเรียนผมจดสรุปไหมก็มีบ้างนะครับทำอย่างไรให้ลดอาการอายหมอในกรณีตรวจอวัยวะที่เสื้อผ้าปกคลุมแล้วหมอทำอย่างไรเจอคนไข้อายหมอควรจะตรวจแนวนารีเวชถ้าตรวจแนวนารีเวชเนี่ยเราก็ขอหมอผู้หญิงได้นะแต่ถ้าคุณเจอหมอผู้หญิงแล้วคุณยังอายเนี่ยก็คุณก็บอกหมอไปตรงๆเลยนะครับหมอก็จะมีวิธีพูดกับคุณเองนั่นแหละให้คุณไม่อายนะครับหรืออย่างน้อยก็เปิดเฉพาะส่วนที่มันจำเป็นจะต้องตรวจจริงๆอย่างผมเวลาถ้าตรวจช่องท้องคนไข้เนี่ยผมไม่ได้แบบเลิกขึ้นมาหมดนะผมก็ต้องเอาผ้าคลุมข้างบนคลุมข้างล่างแล้วก็เปิดเฉพาะส่วนท้องขออนุญาตคนไข้ก่อนว่าผมจะขออนุญาตตรวจช่องท้องคุณนะครับตอนผมทำงานที่นี่ก็ทำแบบนี้นะครับขออนุญาตบอกเขาไว้เสมอเลยว่าจะทำอะไรตรงไหนยังไงคนไข้คนไหนที่กังวลนะครับไม่กล้าผมก็จะเอามือของเขาเนี่ยเป็นตัวตรวจตัวเองเลยไม่ใช่ตรวจภายในนะเพราะว่าผมไม่ได้ตรวจภายในแบบนั้นแล้วก็คือถ้าตรวจช่องท้องผมก็จะเอามือคนไข้มาแล้วผมจับมือคนไข้อะวางบนช่องท้องของเขาเองแล้วผมเอามือผมประกบเขาแล้วก็ตรวจนะอย่างงี้มันจะทำให้คนไข้มันรู้สึกสบายใจเพิ่มขึ้นได้ไม่รู้ว่าถ้าตรงไหนเขาเจ็บมากอย่างเงี้ยเขาจะแบบถ้าเรากดลงไปเลยเขาอาจจะเจ็บใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมือของเขาเองเขาอาจจะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไรนะครับคิดอย่างไรกับหมอที่เห็นแก่เงินส่งผู้ป่วยแอดมิตเกินความจำเป็นเอกชนก็แน่นอนว่าคุณอยากให้ผมด่าเขาใช่ไหมล่ะไม่เกิดขึ้นหรอกครับ คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงเห็นแก่เงินเขาอาจจะมีเหตุต้องใช้เงินก็ได้และบางกรณีที่ต้องแอดมิตเกินจำเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกคุณนั่นแหละเวลาผิดอะไรแล้วก็ฟ้องเขานะครับเอกชนเนี่ยก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับถ้าเขาป้องกันตัวเองไม่ได้โดนฟ้องแล้วแย่เลยนะครับแย่มากเลยนะแล้วเดี๋ยวนี้ฟ้องกันเยอะไหมเยอะเยอะขึ้นเต็มไปหมดเลยอะไรนิดหนึ่งก็ฟ้องแล้วอะไรผิดนิดหนึ่งก็ฟ้องแล้วดังนั้นเนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนดังนั้น ผมก็เห็นใจหมอเอกชนจริงๆนะที่เขาจำเป็นจะต้องทำอะไรที่มันเกินเลยกว่าที่ปกติจะทำเช่นปวดหัวมาซีทีสแกนมาเลยเดี๋ยวเผื่อว่าไปเจอเนื้องอกในสมองแล้วเราตรวจไม่เจอในตอนแรกอาแบบเนี้ยนะครับก็ทำให้คุณต้องเสียตังค์เพิ่มข้อเสียพวกเนี้ยมันก็มาจากตัวพวกเราเองนี่แหละครับที่ไปคาดหวังอะไรเยอะแล้วพอผิดพลาดเคสหนึ่งก็ทำเป็นแบบเรื่องใหญ่มากมายเลยทั้งๆที่จริงๆน่ะไอ้เคสบางเคสเนี่ยถ้าเอาไปให้เจอต่อให้เป็นเจออาจารย์หมอตั้งแต่แรกก็พลาดเหมือนกัน แต่พอพลาดคนแรกแล้วมาเจอคนตอนหลังบอกว่าเฮ้ยหมอคนแรกรักษาไม่เก่งทำไมหมอคนหลังเขาเจอทำไมหมอโรงพยาบาลแรกไม่เจอหมอโรงพยาบาลที่2เขารีบแอดมิตเลยอย่างเงี้ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความไม่เข้าใจกันหลายๆอย่างแล้วเราก็เอามันเป็นเรื่องใหญ่พอเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนมันถึงเป็นเรื่องใหญ่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองโดยการแอดมิตนะครับถูกไหมก็จะเป็นปัญหากับเราขึ้นมาอีกแต่แน่นอนมันต้องมีหมอบางคนนี่แหละที่จงใจ แอดมิตเพื่อเอาตังค์เข้าตัวเอง มันต้องมีอยู่แล้วแหละ เราก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะมันยังไงก็ต้องมีนะค่ารักษาพยาบาลที่อเมริกาทำให้คนล้มละลายเยอะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ครับรู้สึกว่าซวยครับทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันทำคนล้มละลายมาหลายคนแล้วถ้าใครไม่มีประกันแล้วมารักษาที่เนี่ยก็จบเหเลยอะผ่าไส้ติ่งที2-3ล้านบาทอย่างเงี้ยคุณทำได้หรือเปล่านะครับ ไส้ติ่งนะ3,000,000 บาท2,000,000 บาทมั้งเท่าที่ผมจำได้คุณเคยผ่าไส้ติ่ง2,000,000 บาทเปล่าไม่เคยคุณมาอเมริกาแล้วไม่มีประกันดูสิครับเดี๋ยวคุณจะได้ผ่าไส้ติ่ง2,000,000 บาทแล้วก็ไม่ได้ดีกว่าประเทศไทยเลยผ่าแบบธรรมดาๆเองด้วยนะไม่ได้2,000,000 บาทโอ้โฮคุณได้อยู่โรงแรม7ดาวมีพนักงานบริการ10คนมีพ่อบ้านมีแม่บ้านมาทำความสะอาดมีคนมาคอยนวดคุณตอนคุณผ่าไส้ติ่งเสร็จไม่มีแบบนั้นหรอกครับนะนั่นมันคือฝันแต่มัน2,000,000 บาทนะครับ แพทย์หรือนสพคือหัวกะทิแท้ๆเภสัชด้วยเวลาไปโรงพยาบาลจุฬารู้สึกทึ่งกับนสพอาจารย์นะครับต้องรักษาอะไรใหม่ๆประมาณนั้นนะครับมันต้องรู้เยอะหน่อยหมอทุกคนน่ะเวลาที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาจะมีความรู้สึกคล้ายกันอย่างหนึ่งคือยิ่งเก่งยิ่งไม่รู้เนี่ยน้องเมื่อตะกี้บอกว่าเฮ้ยเป็น Resident 2แล้วรู้สึกมีอะไรไม่รู้เยอะไปหมดผมเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลยเรื่องนั้นก็ไม่รู้เรื่องนี้ก็ไม่รู้เรื่องนั้นก็ลืมไปแล้วเรื่องเนี้ยเฮ้ยทำไมเราเป็นถึงอาจารย์แล้วยังไม่รู้ไอ้เรื่องพวกนั้นเยอะแยะไปหมด
บางทีแค่เรื่องในสาขาตัวเองเนี่ยเฮ้ยเรื่องนั้นมันอะไรวะทำไมเราไม่รู้วะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับมันไม่มีทางรู้หมดได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับอืมเป็นไปได้หรือเปล่าว่าหมอจำใจต้องเข้าข้างโรงพยาบาลหรือยอมรับความต้องการของโรงพยาบาลนะครับมันจะไม่เสียไลเซนส์ถามว่าเป็นไปได้ความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะถามผมเรื่องอะไรเป็นไปได้มันเป็นไปได้อยู่แล้วจะมากจะน้อยมันก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างเช่นผมบอกเลยว่าคุณปวดหัวคุณมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ไหมได้ครับแต่โอกาสน้อยไหมอาจจะน้อยก็ได้อาจจะ0% 0.1%ก็ได้แต่ไม่มีใครรู้นะครับหรือเมื่อวานคุณเป็นไข้ขึ้นมาคุณถามว่าเป็นไข้เนี่ยเป็นโควิดได้ไหมมีโอกาสไหมมีแล้วถ้าคุณถามผมว่าเป็นไข้นี่เป็นโอกาสเป็นมะเร็งได้ไหมได้มะเร็งในไข้ก็มีแต่โอกาสน้อยแค่นั้นเองนะครับงั้นเวลาที่คุณถามเรื่องโอกาสเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย คนที่ถามผมเรื่องโอกาสมักจะมีคำตอบของตัวเองที่อยากให้ผมตอบอยู่แล้วอะเช่นเป็นไปได้ไหมครับว่าหมอจำเป็นต้องเข้าข้างโรงพยาบาลสิ่งที่คาดหวังในหัวคุณก็คือต้องคาดหวังว่าผมจะตอบว่าเป็นไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมตอบว่าเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะก็คุณก็จะรู้สึกว่าหมอคนเนี้ยพูดไม่ดีก็ต้องเข้าข้างกันเองสิเป็นหมอเหมือนกันนี่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะถามคำถามอะไรสักอย่างอย่าคาดหวังคำตอบจากคนที่คุณกำลังขอคำตอบเขานะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคาดหวังคำตอบจากเขาอยู่แล้วคุณไม่ต้องถามเขาครับคุณตอบตัวเองได้เลยนะครับอันนี้ก็อีกแล้วนะคุณสมจินบอกว่าอยากให้ผมพูดเรื่องความสัมพันธ์ของวัคซีนโควิดกับโรคหลอดเลือดในสมองแตกนะครับเรื่องหัวใจระยะหลังมานี้ได้ยินบ่อยจากคนป่วยและเสียชีวิตครับก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเนาะมันมีศาสตราจารย์ที่ประเทศไทยบางคนเนี่ยบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับโรคสมองซึ่งไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับบางคนบอกว่ารวบรวมหลักฐานมาจากที่ฉีดมาจนปัจจุบันนี้มีเยอะแยะไปหมดไหนล่ะครับหลักฐาน ผมยังไม่เห็นเลยนะครับแล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับเวลาคนต่อต้านวัคซีนเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่เขาเสียผลประโยชน์ก่อนเลยนะครับคนที่ต่อต้านวัคซีนหลายๆคนเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันคือ1เสียผลประโยชน์อันที่2ไม่ต้องการอยู่ในกฎระเบียบใดทั้งสิ้นเวลาที่มีใครมาบังคับให้เขาทำอะไรสักอย่างหรือแนะนำให้เขาทำอะไรสักอย่างเขาจะต่อต้านทันทีไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะดีมันจะอะไรเขาก็จะต่อต้านดังนั้นเนี่ยเมื่อเอา2สิ่งนี้มาประกอบกันก็จะกลายเป็นคนต่อต้านวัคซีน คนต่อต้านวัคซีนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือหาพวกเขาจะต่อต้านคนเดียวเขาก็แพ้ถูกไหมครับเขาเสียผลประโยชน์อย่างเดียวเขาก็แพ้เขาก็ต้องหาพวกหาทำยังไงดีการที่จะให้คนมาเป็นพวกเดียวกับเขาได้ก็ต้องสร้างเรื่องที่มันดูน่ากลัวแต่ไม่ต้องสร้างหลักฐานอะไรมากนะครับให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวเข้าไว้เลยอะฉีดแล้วตายฉีดแล้วเป็นมะเร็งฉีดแล้วปีแรกเนี่ยคุณจะมีการอักเสบปีที่2คุณจะเส้นเลือดสมองแตกปีที่3คุณจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงปีที่4คุณจะเป็นมะเร็งอะไรขึ้นมา นะครับหรือบางคนฉีดไปลูกปีหนึ่งคุณจะต้องมีโรคภูมิต่อต้านตัวเองก็จะต้องสร้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันฟังแล้วน่ากลัวแล้วก็ถ่ายทอดเข้ามาในสังคมหลังจากนั้นไม่ใช่แค่นั้นครับหมอบางคนก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันคือไม่ต้องการควบคุมไม่ต้องการให้คนมาบอกหรือแนะนำหรือควบคุมตัวเองต้องการให้ตัวเองเนี่ยเก่งเด่นมีแสงลงตลอดเวลาพูดอะไรแล้วมีคนฟังดังนั้นพวกนี้ทำยังไงพวกนี้เขาก็ต้องไปออกรายการที่คนต่อต้านวัคซีนเขาจัดไงครับ คนต่อต้านวัคซีนก็จะยินดีมากเลยที่โอ้โฮมีระดับอาจารย์แพทย์ระดับศาสตราจารย์ที่เห็นด้วยกับเรามาให้ข้อมูลแล้วคนพวกนี้ก็จะพูดว่าไงครับขอบคุณมากเลยครับที่กล้าออกมาพูดความจริงคุ้นๆไหมประโยคพวกเนี้ยขอบคุณนะครับที่กล้าออกมาพูดความจริงซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยโกหกทั้งเพไม่มีหลักฐานอะไรเชื่อพยายามหาแสงเข้าตัวเองนะครับแล้วก็สร้างเรื่องราวให้มันเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแต่รัฐบาลก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ หน่วยงานอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ที่อเมริกาเนี่ยยังอยู่เลยครับอาที่อเมริกานี่ก็มีเซเนเตอร์บางคนเป็นแบบนั้นนะครับมีวุฒิสมาชิกบางคนก็เป็นแบบนั้นเยอะแยะไปหมดก็ปราบกันไม่หมดนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะที่จะต้องมีปัญหาพวกนี้อยู่บ้างแต่สำหรับผมนะครับจากการที่ผมอ่านข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยวัคซีนโควิดเนี่ยมันปลอดภัยมากมันไม่ได้ทำให้เส้นเลือดสมองตีบมันไม่ได้ทำให้เกิดริ่มเลือดมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรที่คุณกังวลเลยสักอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าอ้าวแล้วผมมั่นใจขนาดไหนผมมั่นใจขนาดที่ผมให้พ่อแม่ของผมเนี่ยฉีดทุกครั้งที่มันออกมาแล้วผมเนี่ยก็ฉีดทุกครั้งที่มันออกมาเหมือนกันนะครับผมมั่นใจขนาดที่เอามาใช้กับตัวเองได้มั่นใจการที่เอาไปใช้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวตัวเองได้ส่วนคนอื่นนั้นจะมั่นใจแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วครับดังนั้นสำหรับผมเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยแบบฟังกี่ทีก็ไร้สาระ
และเรื่องแบบนี้นะครับมีพูดขึ้นมาตั้งแต่ตอนโควิดวัคซีนมันออกมาตั้งแต่วันแรกแล้วมันก็พูดไปเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ยจนกระทั่งโควิดตอนแรกระบาดเยอะตอนนี้มันหายไปแต่สิ่งที่ไม่หายคือข่าวลือพวกเนี้ยแหละนะครับแล้วพวกนี้พอตอนเริ่มหลังๆมันเริ่มไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมเขาจะพูดเรื่องอะไรคุณสังเกตไหมลองเดาทางซิว่าเขาพูดเรื่องอะไรเมื่อโควิดมันเริ่มไม่เจอแล้วเขาก็ยังมาประกาศเรื่องวัคซีนโควิดอะไรพวกนี้ต่างๆแต่ตอนนี้พอเรื่องโควิดไม่มีเรื่องวัคซีนโควิดมันก็เริ่มลดลงเขาไปพูดเรื่องอะไรต่อวัคซีนตัวอื่นไงครับ ใช่ไหมเขาเริ่มพูดว่าวัคซีนตัวอื่นก็ไม่มีอะไรดีสักตัวไม่ควรฉีดด้วยนะครับหัดเยอรมันคางทูมนะครับวัคซีนป้องกันไทฟอยด์วัคซีนป้องกันวัณโรคพวกนี้จะฉีดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเลอะแยะไปหมดนะครับก็จะเริ่มไปตรงนั้นแล้วเพราะไม่งั้นถ้าเขาหายไปตามโควิดเกิดอะไรขึ้นเขาเสียผลประโยชน์เขาขายของไม่ออกเขาขายคลอรีนไดออกไซด์ไม่ได้เขาไม่มีคนมาฟังไม่มีใครมาสนับสนุนเขา ก็เสียผลประโยชน์ก็เป็นแบบเนี้ยนะครับดังนั้นคนที่เป็นแบบเนี้ยอยู่ในสังคมก็จะเยอะแยะไปหมดดังนั้นน่ะเราไม่ต้องไปให้ค่าเขาครับถ้าเราไปได้ยินมาที่ไหนนะคุณไม่ต้องอะไรเลยคุณมั่นใจตอบไปตรงๆเลยว่ามันไม่เป็นแบบนั้นตอบไปตรงๆง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรือถามผมทุกๆครั้งหรือบางทีพอมีสายพันธุ์โควิดใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มาถามผมว่าสายพันธุ์นี้มันเป็นยังไง XBB เป็นยังไงตัวนั้นเป็นแบบไหนตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับมันน่ากลัวหรือเปล่า คำตอบเนี่ยผมตอบไปตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วอะคุณย้อนไปฟังคลิปฟังคลิปที่มันทำไปแล้ว3ปีก็ตอบเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรที่ต่างไปเลยนะครับอืมสวัสดิการสำหรับแพทย์ที่อเมริกานอกจากเงินเดือนแล้วมีอะไรบ้างเพื่อแพทย์บ้างเวลานะครับเวลาจะมีให้ดีพอสมควรเลยทีเดียวอืม สมัยผมเรียนมีอัดเสียงอาจารย์สอนแล้วมีคนแกะเลกเชอร์มีคนทำครับแต่ผมไม่ทำแล้วผมขี้เกียจด้วยนะครับก็มีคนทำแบบนั้นแล้วก็เพื่อนไปขอถ่ายเอกสารกันก็มีมือเลกเชอร์อยู่ในชั้นผมนะคือจริงๆเขาไม่ต้องเอาอัดเสียงนะเขาจดทันตั้งแต่ในคาบแล้วอะครับนะก็เพื่อนๆก็จะไปถ่ายเลกเชอร์ของคนๆนี้มานะครับคือเก่งมากนะคนเนี้ยคือแบบเก่งสุดๆเลยพ่อเป็นหมอแม่ก็เป็นหมอด้วยมั้งจำไม่ได้แล้วเก่งแบบมากๆอะนะครับแล้วก็จดทัน ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำนะขี้เกียจเหมือนกันคิดอย่างไรกับอาจารย์แพทย์บางคนที่ไม่ให้มีการอัดคลิปในห้องเพราะว่าคิดว่าเป็นนักศึกษาแพทย์คิดว่าเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะการจะอัดคลิปใครสักคนก็ต้องขออนุญาตเขาครับนะถ้าเขาไม่อนุญาตแล้วคุณไปอัดเขาก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็คือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนตัวเหมือนอย่างถ้าเกิดว่าผมขออัดคลิปคุณได้ไหม เนี่ยคุณทำอะไรอยู่คุณไปกินข้าวตรงไหนผมเดินไปใกล้ๆผมขออัดผมไม่ได้ขอคุณอะผมอัดคลิปคุณเฉยๆอะแต่ถ้าอาจารย์คนนี้เขาบอกว่าเออผมไม่ต้องการให้คุณอัดคลิปผมนะพูดไปตั้งแต่แรกแล้วคุณก็เคารพเขาก็จบไม่ได้เป็นอะไรคุณไม่ต้องคิดอะไรมากมันเป็นสิทธิ์ของอาจารย์เขานะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ๆยกกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วอาจารย์เขาแบบเอ่อไม่พอใจให้คุณเอากล้องเอาออกได้ไหมคุณก็ต้องทำตามเขานะไม่ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเห็นคุณกินข้าวอยู่ที่พารากอนอย่างเงี้ยนั่งกินแล้วผมเดินๆ ใครก็ไม่รู้ผมเดินไปหาคุณแล้วผมก็เอากล้องขึ้นมาถ่ายคุณผมไม่สนใจด้วยว่าคุณจะห้ามผมหรือเปล่าคุณห้ามผมก็จะถ่ายคุณว่ามันเป็นยังไงไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ก็ไม่ควรเหตุผลเนี่ยก็เหตุผลเดียวกับการที่บางคนอาจารย์บางคนเขาไม่ชอบให้คุณถ่ายคลิปนั่นแหละครับนะหมอผู้หญิงเยอะกว่าหมอผู้ชายแล้วมีหมอสันเป็นผู้หญิงมากกว่าหมอผู้ชายก็ดีสิครับไม่เห็นเป็นไรเลยอืมเดี๋ยวลองข้ามๆไปหลายๆคำถามดูดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายอันมีอะไรให้เล่าเล่นๆสนุกๆเยอะ อันนี้ถามประหลาดดี Remdesivir กับ Coronavirus Vaccine แตกต่างกันอย่างไรครับ Remdesivir คือยารักษานะครับวัคซีนคือสิ่งที่ใช้ในการป้องกันมันคนละอย่างกันเลยนะครับอืมหมอจะไม่ผ่าตัดญาติตัวเองจริงหรือเปล่าจริงและไม่จริงบางคนก็ผ่าบางคนก็ไม่ผ่าครับเมื่อวานมีการสอบ TPAT-1 ของน้องๆที่จะเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรทางแพทย์ไทยตอนนี้กำลังมี drama เรื่องโจทย์ข้อสอบกันอยู่เยอะนะครับมีการร้องเรียนวุ่นวายไปหมดเลยก็ มันก็ต้องไปดูด้วยนะเพราะบางทีโจทย์มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
มันไม่ใช่ว่าโจทย์ไม่มีปัญหานะถูกไหมครับถ้ามันมีปัญหาก็ต้องร้องเรียนถ้ามันไม่มีปัญหาก็ว่าไปถ้ามันมีปัญหาก็มาว่ากันในรายละเอียดนะเหมือนหลายๆคนก็คงจะเคยได้เห็นพวกโจทย์เด็กประถมอะไรแปลกๆนะที่มันออกมาแล้วเด็กเขาตอบอะไรกันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะครูตอบผิดอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับอาจารย์เคยมีปัญหาเรื่อง decision fatigue หรือเปล่าถ้ามีอาจารย์เคยมีวิธีแก้ไขอย่างไรอืมไม่น่ามีนะ ผมไม่รู้ว่าคุณตั้งใจหมายความว่า decision fatigue คือเวลาที่เราจะตัดสินใจแล้วมันรู้สึกว่าอ่าเราเหนื่อยจนกระทั่งตัดสินใจไม่ได้หรือว่าเราจำเป็นต้องตัดสินใจมากจนเกินไปบ่อยจนเกินไปจนกระทั่งแบบว่าเราเซ็งแล้วอะอะไรเงี้ยนะครับคือผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องพวกนั้นถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะดูอะไรสักอย่างผมจะสามารถที่จะอ่าวิเคราะห์อะไรพวกนี้มันได้เนาะอืมนี่อะไร หมอมีความเห็นยังไงกับการรักษาโรคร้ายแรงเช่นมะเร็งระหว่างโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่โรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ๆโรงพยาบาลรัฐดีกว่าหรือเปล่าผมไม่มีความเห็นอะไรเลยนะผมมีความเห็นว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะครับบางคนเพิ่งเป็นระยะแรกแล้วก็ตื่นตกใจแบบเยอะมากจนกระทั่งต้องรีบไปหาอะไรสักอย่างมาทำอะไรสักอย่างอันนี้ก็อาจจะเยอะเกินไปหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับผมมองว่าคุณต้องลองดูก่อนว่าระยะของคุณเนี่ยมันรอได้นานแค่ไหนซึ่งก็คุยกับคุณหมอที่เขาตรวจเจอคุณระยะแรกๆเลยอะนะครับบางทีเขาบอกว่าอุ๊ยหมอนัด3 เดือนมันนานเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวมะเร็งจะลามหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็ไม่อะครับแต่ว่าคุณจะต้องถามคุณหมอเขาดีๆให้เข้าใจว่ามันแค่ไหนรอได้เพราะว่าแน่นอนคุณไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันได้คิวก่อนอยู่แล้วแหละแต่มันแพงคุณมีเงินจ่ายก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่มะเร็งบางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะมะเร็งที่ยากๆหรือโรคอะไรที่ยากๆนะผมแนะนำว่าคุณต้องไปโรงเรียนแพทย์เสมอเสมอเลยนะครับเพราะว่าคนที่เก่งที่สุดก็อยู่ที่นั่นน่ะต่อให้คุณต้องรอคุณต้องรออะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นโรคร้ายแรงที่แบบมันรอไม่ได้คุณจะเข้าที่ไหนก็เข้าไปก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าเขาส่งตัวได้ไหมนะครับอืมคลินิกปลูกผมที่กรุงเทพเต็มไปหมดเลยก็ดีสิครับเรียนจบด้านนี้จริงๆไม่รู้มีกี่คนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเคยเห็นคนหนึ่งว่าจบ St. Louis University แล้วเข้าไปดูค่าเรียนหลักหมื่นปลายเหลือแสนต้นๆเท่านั้นเองอันนั้นก็เป็นการไปเทกคอร์สสั้นๆเสียมากกว่าเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียนจบกันกี่คนเป็นหน้าที่ของคุณเองที่ต้องไปศึกษานะครับว่าจะต้องยังไงบ้างนะครับวงการหมอมีการชุบตัวด้วยการไปเรียนแล้วเอาใบเซอร์มาประดับโพรไฟล์โอ้เยอะแยะนะครับเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าเกิดเขาไปหามาประดับโพรไฟล์แล้วเขาเก่งของเขาจริงๆนะครับก็เชื่อได้นะแต่มันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปปรึกษาแล้วก็ไปวิเคราะห์เอาเองว่าเก่งแค่ไหนนะครับว่าจะเรียนครุศาสตร์พละศึกษาถึงปอเอกเลยก็ลุยเลยครับชอบพี่บัวเป็นต้นแบบ อย่างงี้ต้องไปเตะต้นกล้วยแล้วนะครับคุณต้องเตะให้มันขาดนะอืมแพทย์ที่ชนบทไกลๆซึ่งไม่มีแพทย์เฉพาะทางหลากหลายมีแพทย์น้อยคนจะต้องพยายามเยียวยาคนไข้ให้ได้แทบทุกโรคใช่ครับมีหน่วยงานการที่รับปรึกษาออนไลน์ไม่มีหรอกครับคิดว่ามีประโยชน์แค่ไหนไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับเพราะว่าหน่วยงานกลางพวกนั้นมันทำขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วใครจะมาเป็นคนให้คำปรึกษาล่ะนะครับต้องจัดเวรยามของหมอคนไหนเข้ามาให้คำปรึกษานะครับ มันก็ต้องไปดึงหมอเฉพาะทางมาจากงานประจำที่เขาทำอยู่ทุกวันนี่แหละเพื่อที่จะมานั่งให้คำปรึกษาพวกนี้แล้วเขาจะยอมหรือเปล่านะครับยอมแล้วคุณมีค่าตอบแทนให้เขาไหมไม่ใช่ว่าให้เขามาทำฟรีๆนะต้องคิดให้มันครบทุกด้านด้วยนะครับแนวอยากจะทำมันก็ดีหรอกแต่ว่าในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้หรอกนะครับในอเมริกาเดี๋ยวนี้หมอเขียนประวัติคนไข้ลงคอมหมดแล้วนี่ครับเอ่อส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่โรงพยาบาลเล็กๆบางโรงที่ไม่มีเงินที่จะสร้างระบบคอมพิวเตอร์พวกนี้ก็ยังมีการเขียนอยู่นะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารลงไปเลย แค่นั้นครับถ่ายลงไปในคอมพิวเตอร์เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าระบบแต่ละระบบของโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่คุยกันดังนั้นโรงพยาบาลที่1กับโรงพยาบาลที่2มันอาจจะใช้คนละระบบกันมันก็สื่อสารกันไม่ได้นะครับทำไมการซื้อยาที่อเมริกาถึงยากต้องให้แพทย์สั่งเท่านั้นนะครับเมืองไทยสามารถให้เภสัชจ่ายได้เลยคุณต้องลองแบบนี้ครับว่า
น่าจะตั้งคำถามเปลี่ยนนะทำไมเมืองไทยถึงซื้อยาได้ง่ายเออไม่ใช่ตั้งว่าทำไมอเมริกาถึงซื้อยาได้ยากต้องถามกลับกันซื้อยาได้ง่ายมีข้อดีข้อเสียยังไงถ้าซื้อยาได้ง่ายแล้วยามันเป็นอันตรายหรือมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายได้นะครับยิ่งแย่เพราะว่ามันอยู่ในมือคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยถูกไหมครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่ายาแอนติไบโอติกมันใช้ยังไงหรือยาตัวนี้มีผลข้างเคียงยังไงคุณไปซื้อมันก็ไม่ถูกต้องนะครับเหมือนกับคุณเอาอาวุธวางไว้เยอะๆเนี่ยมีปืนมีมีดมีดาบมีหอกมีทุกอย่างอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณก็ให้คนที่เขาไม่มีความรู้ไปเลือกใช้เอาเองว่าเขาอยากจะได้อะไรก็ถามคนขายว่าเฮ้ยปืนตัวนี้มันดียังไงเอาไปใช้เลยแล้วก็เกิดผลข้างเคียงต่างๆตามมาถ้าคุณไม่รู้จักวิธีในการใช้ที่ถูกต้องนะครับยานี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ อเมริกาเขาคำนึงถึงผลข้างเคียงแล้วก็ความรู้ของคนทั่วไปว่าจะใช้ยาได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยยาหลายๆตัวที่มันมีโอกาสจะสร้างปัญหาได้เนี่ยเขาก็จะไม่ให้มันขายได้ง่ายๆเราก็ต้องไปหาหมออยู่ดีนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันว่าโรคของคุณเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรคิดว่ามันไม่เป็นอะไรแต่จริงๆมันเป็นอะไรดังนั้นเนี่ยคุณไม่เข้าไปหาหมอคุณก็ไม่มีสิทธิ์รู้ว่าโรคที่คุณเป็นอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบรุนแรงหรือมันเป็นแบบธรรมดาๆนะครับอืม ไปเที่ยวไต้หวันมา6วันทุกคนมี Automatic Wheelchair กันหมดเลยสะดวกไปหมดเอ่อไม่ดีสำหรับผม Automatic Wheelchair เนี่ยมันทำให้คนติดอยู่กับที่ต่างๆนะครับก็ไม่ใช้แรงตัวเองในการทำอะไรสักอย่างนะคือมันได้แหละถ้าคุณเป็นแบบ Stephen Hawking ที่มันกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงไปออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่มีทางจะดีขึ้นมาแล้วอย่างงั้นก็ติดรถไปนั่นแหละนะครับแต่บางคนเนี่ยมันจะทำให้สูญเสียโอกาสในการกายภาพตัวเองขึ้นมาเพราะว่าเราออกไปข้างนอกดีออกง่ายมันก็สบาย ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องหัดไม่ต้องฝึกเลยก็จะทำให้คนพวกเนี้ยโอกาสเดินได้เนี่ยมันไม่มีเลยเหลือศูนย์เลยนะครับอืมนี่อะไรมีพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งหมอบอกว่าถ้าอยากรักษากับเขาก็ไปหาเขาที่โรงพยาบาลรัฐได้ใช่ครับมันจะต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายแพงก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับการมี extern ที่โดดตึกหลายวันก่อนควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ไม่ได้คิดอะไรแปลกนะครับมันก็มีอย่างเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วตั้งแต่สมัยรุ่นผมและรุ่นก่อนผมก็มีคนโดดตึกแล้วผมก็อธิบายไปเมื่อวานแล้วเนาะคือมันก็ต้องไปถามว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้นขึ้นมาได้แล้วก็แน่นอนทุกครั้งที่มีใครโดดตึกทุกคนก็จะฮือฮาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นได้ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นซึมเศร้าเขามีปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่าแล้วพอคิดไปคิดมาก็จะบอกว่าอ๋อมันมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วก็พูดกันถึงเรื่องสัญญาณเตือนว่าเราควรจะรู้อะไรบ้างสัญญาณเตือนแล้วก็ควรจะมีระบบว่าอ๋อถ้าเตือนแล้วควรจะต้องแจ้งใคร แต่ถามว่าไอ้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมันได้ใช้จริงหรือเปล่าคำตอบก็คือมันไม่ได้ใช้มันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไงครับนะครับแล้วพอมันไม่ได้ใช้จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆครั้งที่เกิดเหตุเราก็จะมาคุยกันเรื่องเดิมอะวิธีแก้มันก็เหมือนเดิมเมื่อ20ปีที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นวิธีแก้ก็เหมือนเดิมการถกเถียงการพูดคุยก็เหมือนเดิมสรุปก็เหมือนเดิมเป๊ะแต่มันไม่ได้ทำนั่นแหละมันต้องทำให้ได้แล้วยังต้องมีบริการถึงว่าคนไหนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยควรจะพบจิตแพทย์ได้ แต่คุณลองดูถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนอยู่กับคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไปหาจิตแพทย์คุณจะมองหน้าเขายังไงนี่มันแปลกๆมันโรคจิตหรือเปล่าทำไมต้องไปหาอาจารย์แพทย์ที่จิตแพทย์ด้วยนะครับคุณยังรู้สึกกับเขาแบบนั้นเลยอะแล้วคุณก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาใช่ไหมไอ้นี่มันแปลกเดี๋ยวมันทำอะไรเราหรือเปล่าไม่รู้มันบ้าเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าถ้าคุณยังมีความคิดแบบนี้อยู่ในหัวนะนั่นแหละครับสาเหตุที่ทำไมมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ถ้ายังแก้ความคิดของตัวคุณเองไม่ได้ว่าคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณไม่กล้าไปยุ่งกับเขาคุณคิดว่าเขาเป็นตัวประหลาดนะครับคนเหล่าเนี้ยเขาก็จะคิดว่าคนอื่นมองเขาว่าเป็นตัวประหลาดเขาสู้ไม่พอเขาต้องสู้ให้มันมากกว่านี้อีกมันเป็นความผิดของเขาเองที่เขาสู้ไม่พอเขาตายจากโลกนี้ไปดีกว่ามันเป็นเพราะว่าพวกคุณนั่นแหละครับที่มีความคิดแบบนี้อยู่ในสังคมถ้าเมื่อไหร่ความคิดแบบนี้หมดไปจากสังคมนะถ้าเขารู้สึกอะไรไม่ดีขึ้นมาแซวว่ะไปหาจิตแพทย์ดีกว่า เนี่ยเย็นนี้เราว่างเราโทรไปนัดซิจิตแพทย์ตอนเย็นมีว่างไหมเราขอไปหาเล่นๆแล้วกลับมาวันพรุ่งนี้เฮ้ยเพื่อนเมื่อวานเราไปหาจิตแพทย์คนนี้มาสนุกมากเลยน่าไปหาเขาช่วยเราได้เยอะเลยคุยกันเล่นๆเปิดอกกันเลยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมาในสังคมที่มันยอมรับเรื่องปัญหาสุขภาพจิตเรียบร้อยแล้วนะครับตราบใดก็แล้วแต่ที่มันไม่เกิดภาวะนี้ขึ้นมาไอ้เคสอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับอืม ทราบได้อย่างไรว่าหมอบางท่านเก่งไหมไม่สามารถทราบได้ครับ
ถ้าจะทราบได้มันมีอยู่วิธีเดียวเลยคือถามเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันมีวิธีเดียวตำแหน่งแห่งหนอะไรก็ไม่บอกว่าคุณจะเป็นอะไรบางคนเนี่ยเป็นระดับภาคหัวหน้าภาควิชาจะบอกให้เลยว่าหัวหน้าภาควิชาบางทีเนี่ยความเก่งเนี่ยน้อยที่สุดในภาคก็มีเด็กที่เพิ่งจบมาเนี่ยเก่งกว่าเยอะก็มีคุณไม่เคยรู้ละสิเวลาบางทีเราไปหาแล้วแบบโอ้คนนี้เขาถึงเป็นระดับศาสตราจารย์เป็นหัวหน้าภาคเราได้รักษาเขามันต้องดีแน่ๆเลย เปล่าเลยครับบางทีเนี่ยคนที่เก่งจริงๆอะคือไอ้เด็กที่เพิ่งจบมาแบบหน้าใหม่เลยยังไม่ได้ตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นเลยงานวิจัยอะไรไม่มีสักอย่างคนนั้นน่ะบางทีเก่งที่สุดในทั้งหมดเลยนะครับบางทีนะไม่ใช่ว่าแปลว่าทุกทีนะครับก็จะรู้ว่าใครเก่งไม่เก่งต้องไปถามหมอที่เรียนมาด้วยกันเท่านั้นแหละที่จะสามารถบอกคุณได้เพราะไม่งั้นก็บอกอะไรไม่ได้เท่าไรนะครับนี่แหละอืมหมอตรวจคนไข้ของตัวเองแล้วมีโรคอื่นแฝงด้วยก็ส่งต่อให้คนอื่นจริงหรือเปล่าส่งครับ เราจะไม่คุยกันเองนะเราจะบอกคนไข้ว่าเรื่องนี้มันเกินความสามารถของผมแล้วแนะนำว่าไปเจอหมออีกท่านหนึ่งเดี๋ยวจะส่งต่อนะครับเราก็บอกไปอย่างนั้นเลยนะครับสวัสดีจากฟลอริดาดีใจมาไลฟ์หมอก็เดี๋ยวผมก็จะจบไลฟ์แล้วเหมือนกันครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อของต่อนะครับอืมยังไงฟังซ้ำได้นะวันนี้มันฟังสบายๆนะครับเราไม่ได้คุยกันอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับอืมนี่อะไรหมอโรงพยาบาลชุมชนครั้งแรกไปเยี่ยมญาติหมออธิบายอาการคนไข้ละเอียดดีค่อยพูดค่อยจานะครับก็ดีแล้วครับ เลกเชอร์ง่ายขึ้นเยอะในช่วงนี้เอไอ tool เยอะแยะไปหมดก็ประมาณนั้นแหละครับเรียนแพทย์ต้องเรียนวิชาพื้นฐานทั่วไปเรียนนะครับนี่อันนี้เลยปัญหาของประเทศชาติคุณวิสรุตบอกว่าในบางกรณีถ้าได้รับยาฆ่าเชื้อมาแล้วไม่กินได้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้นะถ้าคุณได้มาแล้วคุณต้องกินนะครับถ้าคุณจะไม่กินคุณต้องบอกหมอตั้งแต่แรกว่าไม่ต้องจ่ายยาฆ่าเชื้อมาก็ได้ครับผมไม่กินนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หมอเขาจะพิจารณาว่าแล้วคนไหนต้องได้ยาคนไหนไม่ต้องได้ยานะครับ เพราะว่ามันจะมีคำกล่าวของหมอหลายๆคนเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าคิดจะไม่ทำตามจะมาหากูทำไมวะเนี่ยหมอทุกคนจะเป็นอย่างงี้หมดเลยแล้วพอมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะป่วยกว่าเดิมแล้วบอกก็บอกแล้วอะว่าไม่ทำตามแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ยังจะไม่ทำตามกลับไปก็ไม่เชื่ออีกนะครับหมอหลายๆคนก็จะเริ่มรู้สึกแบบรำคาญแล้วแบบอย่างเงี้ยหรือบางทีถ้าหมอด้วยกันปรึกษากันเองอะหมอสมมุติผมปรึกษาหมออีกคนหนึ่งมาดูเคสไอ้เนี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมแบบปรึกษามาผมก็ไม่สนใจว่าเขาจะแนะนำอะไรผมไม่ทำอย่างเงี้ยคนนั้นเขาจะบอกว่าไอ้นี่แม่งจะปรึกษาอะไรปรึกษามาก็ไม่ทำตามจะเรียกมาทำไมให้เสียเวลานะครับต่อไปก็ไม่มาดีกว่าใช่ไหมครับก็จะมีแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับระหว่างหมอกันเองก็มีระหว่างหมอกับคนไข้ก็มีผมเจอคนไข้ถ้าเกิดจะไม่ทำตามจะไม่รักษานะก็จะมาถามทำไมอะเพื่ออะไรไม่เข้าใจ นะครับอย่างงี้คุณไม่ต้องมารักษาตัวเองไม่ได้เหรอนะครับหรืออยากจะมาถึงแล้วบอกว่าจะเอา1 2 3 4ถ้า1 2 3 4นั้นผมให้ได้ผมก็ให้แต่ถ้ามันให้ไม่ได้มันเกินไปผมก็บอกว่าผมให้ไม่ได้นะคุณต้องไปหาหมอคนอื่นเขาให้นะครับเราไม่ได้ให้คุณมาเลือกรับบริการอะไรสักอย่างเราจะเป็นคนเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับคนไข้ให้คุณนะครับสิ่งที่ผมให้กับคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากลั่นกรองมาด้วยความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาทั้งหมดเพื่อที่จะให้กับคุณมันไม่ได้มีข้อสรุปแบบนี้ออกมาได้ง่ายๆนะ แต่ยกเว้นถ้าคุณเก่งมากมายคุณไปเรียนหมอมาตั้งแต่ต้นคุณรู้ตัวเองทุกอย่างหมดงั้นคุณรักษาตัวเองได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะดีด้วยมันจะได้ไม่งานหนักมาถึงพวกเรานะครับเอออาจารย์แพทย์บางท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องนักศึกษาแพทย์หรือเปล่าทำให้น้องนักศึกษาแพทย์โดดตึกผมก็ไม่รู้สิครับต้องไปถามเขานะถามผมเนี่ยแต่อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาผมจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับทำไมค่าเรียก Ambulance ที่อเมริกาแพงจังครับเพราะว่ามันต้องอาศัยคนครับที่อเมริกาอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้แรงงานคนแพงทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่ต้องใช้แรงงานคนถูกแน่นอนนะครับรักษาคนไข้อยู่หรือเปล่าครับตอนนี้สอนเนาะผมอะรักษาคนไข้เป็นหลักนะครับสอนเนี่ยเป็นงานรองแล้วก็แทบไม่ค่อยสอนด้วยซ้ำไปนะครับอืมตอนไปโรงพยาบาลเจอ
แพทย์ประจำบ้านประทับใจมากดีแล้วครับอืมอเมริกาแพทย์ตรวจคนไข้ต้องมีพยาบาลอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับขึ้นอยู่ว่าเคสอะไรถ้าสมมุติผู้ชายจะตรวจผู้หญิงเนี่ยบางทีอะต้องให้พยาบาลอยู่ด้วยต้องมีบุคคลที่3นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพยาบาลก็ได้ใครอื่นๆก็ได้นะครับ โอเควันนี้ผมไลฟ์ประมาณเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปซื้อของต่อแล้วนะครับวันนี้เราคุยกันเล่นๆสนุกๆนะครับหลายๆอย่างที่ถามมาผมเห็นว่ามันก็น่าจะเป็นคำถามซึ่งไปคลิปอื่นก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องพวกสบายๆพวกนี้เราจะมาคุยมาคุยวันเสาร์อาทิตย์กันแล้วกันว่ามีเรื่องอะไรที่มันคุยสนุกๆแบบเนี้ยบ้างนะครับอาจจะตั้งหัวข้ออะไรขึ้นมาคุณก็ลองคิดแล้วกันว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องสบายหัวบ้างนะลองเอามาคุยเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์นี้ผมจะไลฟ์ไม่เป็นเวลานะคือเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาก็ได้วันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับต้องไปซื้อเนื้อเข้าบ้านบ้านเนื้อหมดนะครับไข่ก็ไม่มีนะครับพวกของกินอะไรก็ไม่มีเดี๋ยวเราจะไม่มีชีวิตรอดอยู่ได้เนาะเราต้องกินนะครับผมไม่ได้ทำ IF แล้วก็ดีเสียอีกเพราะบางคนบอกว่าทำ IF ก็ในตู้ไม่ต้องมีของก็ได้จะได้ไม่ต้องกินนะครับไม่ทำแบบนั้นนะครับผมกินอาหารนะครับเออ โอเคงั้นก็เดี๋ยววันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับคราวหน้าก็พบกันใหม่นะครับส่วนพรุ่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเอาคลิปอะไรมาลงหรือว่าผมจะไลฟ์เรื่องอะไรยังไงถ้าอยากให้ไลฟ์เรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วผมมองแล้วมันดีเนี่ยผมก็จะเอามาคุยกันนะครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่มีสาระหน่อยนะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมีสาระอะไรก็ได้คุยเล่นๆเพื่อความสนุกนะครับซื้อเห็ดมาทานด้วยเดี๋ยวผมจะไปหาเห็ดมาทานด้วย นะครับเห็ดผมชอบมากเลยแต่ว่ากินแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับหมูปิ้งอืวันนี้ไม่ทำดีกว่าเนาะโอเควันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ไปพักผ่อนกันแล้วกันนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ทำงานกันให้สนุกแล้วกันนะวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ